ให้ฉันได้พบเธออยากจะเห็นรอยยิ้มของเธอทุกวันก็เห็นเมฆที่ลอยเข้ามากวนหัวใจเธอฉันจะแกล้งวุ่นวายให้เธอนั้นหันมองก็มีอยู่บางทีที่ห่วงเธอน่ารักขนาดเนี้ยมันกอดไม่ไหวเธอยิ้มทีเดียวก็ยอมทิ้งใจที่เธอดูไปก็เพราะรักเธอก็ยอมให้เธอคนเดียวนะยอมเพราะใจฉันมันอยู่ที่เธอซนกับเธอให้เธอกอดงอนฉันงอนบอกเลยฉันจะบอกยอมเพราะฉันรักเธอลาให้เธอดูฉันแค่เธอคนนี้ลายอมให้เธอหยอกฉันแค่คนเดียวฟ้าที่วุ่นวายแต่ที่ฉันไม่มืดมนมันก็เพราะว่าฟ้าคือเธอใช่ไหมขอให้ฉันเองได้ดูแลใจของเธอยอมเสมอเพราะรู้ว่าเธอรักกันก็มีอยู่บางที่อยากปวนเธอก็เป็นสักแบบเนี้ยอดใจไม่ไหวเธอหน้าบึ้งทีไรอยากยิ้มข้างในจะเพลิดเมื่อไรจะแกล้งเธอสักทีก็ยอมให้เธอคนเดียวนะยอมเพราะใจฉันมันอยู่ที่เธอซนกับเธอให้เธอกอดงอนฉันงอนบอกเลยฉันจะบอกยอมเพราะฉันรักเธอลาให้เธอดูฉันแค่เธอคนนี้ลายอมให้เธอหยอกฉันแค่คนเดียวยอมให้เธอคนเดียวนะยอมเพราะใจฉันมันอยู่ที่เธอก็ยอมให้เธอคนเดียวนะยอมเพราะใจฉันมันอยู่ที่เธอซนกับเธอให้เธอกอดงอนฉันงอนบอกเลยฉันจะบอกยอมเพราะฉันรักเธอลาให้เธอดูฉันแค่เธอคนนี้ลายอมให้เธอหยอกฉันแค่คนเดียวให้เธอดูฉันแค่เธอคนนี้ลายอมให้เธอหยอกฉันแค่คนเดียว EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว ประกันที่ไว้ใจได้ราคาที่ต้อง Hey Goody.com ลูกเงินติดล้อแค่เพราะแบบไหนเดินทางที่ได้ให้นึกถึง Hey Goody.com Hey Goody better every day Good deals great price drive your way ราคาดีโปรดีทุกวัน Hey Goody.com ลูกเงินติดล้อ3 2 1 นี่ไม่ใช่จรวดไฟดวงจันทร์แต่คือความอร่อยที่จะพาคุณเหาะทะลุจักรวาลน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายจัดเต็มความอร่อยเหาะทั่วไทยจะจิ้มจ้วงกับอะไรก็จัดจ้านกินที่ไหนกับเมนูอะไรก็ฟินไปอีกขั้นกับพริกจัดหนักกระเทียมจัดเต็มอร่อยเหาะน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นขายดีอันดับ1ในไทยสำรวจโดยนิวเซนไอคิวระหว่าง1สิงหาคม2566ถึง31กรกฎาคม2567อยากให้น้องคนสวยตาใสแข็งแรงต้องมีโอทำจากเนื้อปลาแท้ชุ่มฉ่ำและชิ้นโตๆผมเลือกเอาใจแมวด้วยมีโอดีไลท์มีแมวต้องมีโอสวยรายวันแต่ยังโชคดีฟังไม่ผิดเพราะซื้อประกันรถคนบ้านพรบที่ประกันติดโล่ลุ้นโชคดี2ชั้นโชคดีมีประกันโชคดีได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนตลอดปีกว่า2ล้านบาทประกันติดโล่โทร1501ประกันติดโล่โดยเงินติดล้อเป็นเพียงในหน้าประกันเท่านั้นติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ประกันติดโล่อยากให้น้องคนสวยตาใสแข็งแรงต้องมีโอทำจากเนื้อปลาแท้ชุ่มฉ่ำและชิ้นโตๆผมเลือกเอาใจแมวด้วยมีโอดีไลท์มีแมวต้องมีโอ สวยรายวันแต่ยังโชคดีฟังไม่ผิดเพราะซื้อประกันรถคนบ้านพรบที่ประกันติดโล่ลุ้นโชคดี2ชั้นโชคดีมีประกันโชคดีได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนตลอดปีกว่า2ล้านบาทประกันติดโล่โทร1501ประกันติดโล่โดยเงินติดล้อเป็นเพียงในหน้าประกันเท่านั้นติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ประกันติดโล่ได้กินได้แล้วมันดีต่อใจกินได้แล้วมันดีต่อไส้กิน
ดาชิแล้วจะติดใจใส่ใจลำไส้คุณให้ดาชิดูแลคุณได้ไหมดูแลไส้คุณด้วยไปดีต่อใจและดีต่อไส้กินดาชิทุกวันใส่ดีทุกวันดาชิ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 ตื่นตื่นตื่นดาชิ ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร ชื่อพีชนะคะปัจจุบันเป็นวิศวกรออกแบบวิจัยแล้วก็พัฒนาด้านรถยนต์ค่ะถ้าเกิดคนที่อยากเข้าวงการนี้นะคะอันดับแรกถ้าเกิดคนที่มีแพชชั่นด้านรถยนต์เนี่ยก็จะทำด้านนี้ได้อย่างมีความสุขถ้าน้องๆสนใจในด้านนี้เนี่ยก็มาเรียนวิศวะที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลไฟฟ้าหรือว่าที่เกี่ยวกับยานยนต์ต่างๆแล้วก็อยากให้ฝึกสกิลที่เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมเพราะว่าเราจะต้องทำงานร่วมกันกับหลายๆทีมหลายแผนกนะกว่าจะออกมาเป็นรถ1คันได้แล้วก็สกิลที่ไม่อยากให้ทิ้งก็คือด้านภาษาเพราะว่ามันคือใบเบิกทางในการหางานของเราจริงๆค่ะใต้โต๊ะทำงานทุกคืนวันจันทร์ 2-4 ทุ่มที่นี่ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวสนับสนุนโดย แมทช์คนที่ใช่แมทช์งานที่ชอบด้วย AI จาก Jobs DB by Seek และซื้อประกันรถคนบ้านพรบที่ประกันติดโล่มีสิทธิ์ลุ้นโชคกว่า 2 ล้านบาทโทร 1501สวัสดีวันพฤหัสบดีเติมแมวทุกวันมีประโยชน์กว่าที่คิดนะเพราะช่วยกระตุ้นสารแห่งความสุขทั้งในทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์เติมแมวแล้วมีความสุขไปด้วยกันนะร่วมสร้างสรรค์วันดีๆโดยอาหารแมวมีโอดีไลท์อร่อยเนื้อแน่นชุ่มฉ่ำเต็มคำบิวกินเลือกเอาใจแมวด้วยอาหารแมวมีโอดีไลท์และทุกธุรกรรมของคุณเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้ใครบางคนเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมจากธนาคารออมสิน EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ท สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ EFM Fandom Live ค่ะดีเจน้องแนนค่ะแล้วก็น้องเซฟนะจ๊ะใช่ทักทายทุกคนเลยนะคะที่อยู่ทางบ้านฟังจากวิทยุก็ตามหรือแม้กระทั่งอยู่ตรงล็อบบี้ตึกแกรมมี่ตรงนี้นะคะเราก็จะได้เห็นหน้าเห็นตากันถูกต้องซึ่งครึ่งชั่วโมงนี้อยากให้ทนเห็นหน้าเราสองคนไปก่อนใช้คำว่าทนเลยเหรอทนนิดนึงไม่ใช่เพราะว่าเป็นความตั้งใจนะบีบมือทนนิดนึงใช้คำว่าเป็นความตั้งใจเพราะจริงๆเนี่ยมีแฟนๆเขาส่งฟิกมาค่อนข้างเยอะมากสัปดาห์นี้จะบอกให้คือพี่นันเชื่อว่าคนเขาอยากมาดูเพอร์เซนต้าใช่แต่ว่าพอเห็นหน้าเราแล้วอาจจะยังไม่มีเพอร์เซนต้าแต่รับรองว่ามีแฟนฟิกที่น่ารักถูกต้องที่แฟนๆเขาเขียนมาซึ่งเบิร์ดบอกว่าด้อมนี้เนี่ยคือเขียนมาแต่ละเรื่องคือขมทั้งนั้นเลยทีมงานเนี่ยอ่านไปก็นั่งดึงทิชชู่ไปซับน้ำมูกน้ำตาไปใช่เศร้ามากแต่ละเรื่องนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราคัดมา5ฉบับจากเท่าไหร่รู้ไหมพี่แนน500เรื่องใช่ไหม เยอะมากเยอะจริงๆนะคะแล้วก็วันนี้แฮชแท็กที่เราใช้พูดคุยกันนะคะ Persanta X Fandom Fanfic นะตอนนี้ติดอันดับ3ของประเทศไปเรียบร้อยแล้วสำหรับแท็กนี้น่ารักมากเดี๋ยวจะเข้าไปส่องนะสุดยอดขอบคุณจริงๆนะฮะค่ะส่วนใครที่อาจจะส่งแฟนฟิกแล้วแล้วก็อยากจะคุยกับ Persanta ด้วยลองเสี่ยงดวงดูลองโทรมาลงทะเบียนก่อนนะคะที่026658373ซึ่งอันนี้เราไม่การันตีนะว่าจะเป็นใครที่เพอร์เซนต้าเขาจะโทรกลับไปเพราะว่าเราจะเป็นให้เขาสุ่มเลือกเลยเป็นผู้โชคดีไปใช่แล้วนะคะส่วนเจ้าของแฟนฟิกทั้ง5เรื่องนะคะที่ได้รับเลือกมาก็จะได้เป็นกิฟต์เอาไว้นะคะจากเนี่ยรายการเราเป็นรูปเพอร์เซนต้ากับรายการเราด้วยนี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีลายเซ็นของเพอร์เซนต้าด้วยครับผมซึ่งถ้าอยากได้ลายเซ็นของเราก็บอกได้ไม่น่ามีคนบอกเราก็เจ้าเพอร์เซนต้าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับค่ำคืนนี้และแฟนฟิกเรื่องแรกนะคะเดี๋ยวให้เชฟเป็นคนเปิดละกันคือผมจะบอกว่าตั้งแต่เรื่องแรกนะถ้าผู้ฟังได้ฟังตามนะจะรู้สึกว่าเขาประดิษฐ์คำได้ดีมากอ่ะชื่อเรื่องว่าบุปผานิรันดร์นะครับนามปากกาก็คือคุณไตรเหรอคุณตรีมีโมลี่อันนี้ถูกไหมหรือว่าจะทิมีโมลี่มันเป็น THI 2 ตัวถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะครับผมเขาบอกว่าดอกราตรีอธิษฐานบุปผาที่ผลิบานเฉพาะยามนิทราของสวนแห่งหนึ่งคลามคนดูแลสวนย่อตัวลงหน้ามวลดอกไม้แต่สิ่งที่ตรึงสายตาเขามากกว่า
คือตะวันวิญญาณหนุ่มผู้มีประกายดุจประติมากรรมกระเบื้องเคลือบแต่ผิวพรรณกลับเต็มไปด้วยรอยปริร้าวและมีดอกไม้งอกออกมาจากรอยเหล่านั้นมือที่หยาบจากการทำงานสวนเอื้อมไปจับแขนที่มีรอยร้าวของเขาอย่างเบามือและพูดว่าให้ผมดูแลดอกไม้ของคุณนะนับจากนั้นความผูกพันก็เริ่มถักทอขึ้นคลามมักจะเฝ้ารดน้ำลงบนดอกไม้ของตะวันอย่างทนุถนอมทุกครั้งที่ปลายนิ้วสัมผัสผิวที่เย็นชืดดอกสีซีดจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูระเรื่อสื่อถึงหัวใจที่กลับมามีความรู้สึกอีกครั้งทว่าคืนหนึ่งที่จันทร์ทรงกรดลดรอยร้าวของตะวันกลับเริ่มแตกกระจายออกเป็นละอองดาวเขาส่งยิ้มสุดท้ายผ่านม่านน้ำตาแขนที่สลายไปครั้งหนึ่งยกขึ้นมาสัมผัสใบหน้าของคนรักและพูดว่าขอให้รู้ไว้ว่ารักของผมจะผลิบานอยู่ในสวนของคุณตลอดไปโอ้ยสิ้นคำนั้นร่างของตะวันก็แตกกระจายกลายเป็นกีบดอกสีชาติพุ่งขึ้นสู่ฟ้ากลิ่นหอมตลบอบอวลแทนคำบอกลาคลามรองรับกีบดอกสุดท้ายไว้ในมือพลางยิ้มผ่านพลางยิ้มผ่านหยาดน้ำตาของเขารู้ดีว่านับจากนี้ทุกครั้งที่บุปผาผลิบานคือคำสัญญาว่าตะวันจะยังสถิตในหัวใจของสวนแห่งนี้ชั่วนิรันดร์โอ้โหลึกซึ้งมากอ่ะลึกซึ้งแล้วก็ขื่นขมโอ้โหดูเป็นอะไรที่ต้องตีความเหมือนกันนะเรื่องเนี้ยแล้วมันเห็นภาพเลยอะจังหวะแบบยังเอื้อมมืออะไรอย่างเงี้ยผมชอบนะแล้วเศร้ามากนะเรื่องเนี้ยมีตอน2ได้เลยไหมฮะตอน2อะไรอย่างเงี้ยฝากคุณที่มีโมลี่ด้วยแล้วกันนะคะถ้ายังไงลองพิจารณาตอน2ไว้ด้วยก็แล้วกันนี่คือเรื่องแรกนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เรื่องที่2กันเลยนะคะเรื่องที่2นี้มีชื่อว่า Verdict of Desireคำพิพากษาล่ารักอันตรายนามปากกาโมเนราเสียงรองเท้าหนังขัดมันกระทบพื้นโถงศาลดังกังวานเซนต้าอายการหนุ่มในชุดสูทสีกรมท่าเนียบกริบก้าวเดินด้วยท่วงท่าองอาจใบหน้าหวานนิ่งสนิทและแววตาดุดันฉายแววความฉลาดเฉลียวเป้าหมายเดียวในใจคือการลากคอฆาตกรสวมหน้ากากที่ฆ่าล้างตระกูลนักการเมืองมาลงโทษให้ได้เบาะแสทุกอย่างพุ่งตรงไปยังมาเฟียตัวท็อปอย่างเพิร์ทคุณอัยการบุกมาถึงถิ่นผมมีหมายค้นหรือมีใจให้กันแน่ครับน้ำเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากเงามืดในห้องทำงานหรูสายตาคมกริบจ้องมองอัยการหนุ่มที่ก้าวเข้าหาอย่างไม่เกรงกลัวผมมาหาหลักฐานครับคุณเพิร์ทและถ้าคุณยังกวนประสาทผมจะใส่กุญแจมือคุณแทนหมายเรียกแซนต้ากระตุกยิ้มมุมปากเพิร์ทหัวเราะในลำคอก่อนที่เขาจะวางกระเป๋าเอกสารแบรนด์เนมหรูที่มีเอกสารลับลงบนโต๊ะเพิร์ทไม่ได้จ่ายสินบนด้วยเงินแต่เขาจีบอัยการหนุ่มด้วยความลับที่แลกมาด้วยเลือดในขณะที่แซนต้าใช้กฎหมายไล่ล่าศัตรูลับหลังเพิร์ทกลับสวมบทพนักงานเก็บกวาดเขาจัดการพยานปลอมที่รับเงินมาใส่ร้ายแซนต้าอย่างเหี้ยมโหดผมบอกคุณแล้วไงมือขาวของคุณมีหน้าที่ถือค้อนพิพากษาในศาลส่วนปืนและคราบเลือดพวกนี้ให้มันเป็นหน้าที่ของผมเองอุ้ยเท่จังเลยอะเฮ้ยเรื่องนี้ออกชิลเลอร์หน่อยเนาะระทึกขวัญนิดนึงอะมันดูแบบว่าอัยการนะมีสืบสวนอะไรอย่างเงี้ยดูแบบอะไรที่เป็นงานสกปรกเดี๋ยวฉันจะทำเองเพราะว่าฉันไม่อยากให้เธอแปดเปื้อนอะไรเงี้ยดีไงอ่านมา2เรื่องอย่างที่บอกกันนะว่ามันแบบว่าค่อนข้างเศร้าใช่ไหมมีคุณผู้ฟังเขาพิมพ์มาพี่แนนเขาบอกว่าเพราะว่าชีวิตจริงมันหวานไปแล้วไงก็เลยอยากจะขอตัดด้วยอารมณ์แบบขมขื่นแบบนี้บ้างครับผมได้เลยเดี๋ยวลองฟังเรื่องที่3กันดูว่าจะขมเลเวลไหนเรื่องที่3เนี่ยผมว่าต้องออกแนวไซไฟนิดนึงทุกคนใช่แล้วก็ใช้ชื่อเรื่องว่า Error Santa 511โดยนามปากกาผมอ่านผิดปะคุณรินเนลป่ะพี่แนนว่าน่าจะใช่นะคุณรินเนลนะฮะเขาบอกว่าความรักอาจเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีเมื่อกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านแกนประมวลผลในอกซ้ายของผมซานต้า511ลืมตาในห้องที่เงียบมืดเย็นแสงสลัวส่องผ่านกองเศษอิเล็กทรอนิกส์ที่นี่คือที่ที่ผมถูกสร้างแล้วรอวันดับลงใต้โดมโปร่งแสงโปร่งใสท้องฟ้าในคืนที่ไร้ดาวแต่เขายังยืนตรงนั้น
ดร. เพิร์ดในเสื้อกาวสีขาวรอยยิ้มอบอุ่นคนที่เคยโอบกอดและบอกฝันดีกับผมมองเขาไม่อาจละสายตาทว่าตอนนี้เขากำลังให้ความสำคัญกับซานต้า512สวัสดีครับซานต้า512นี่กี่นิ้ว2 นิ้ว2ครับดีมากเสียงของผมไม่ใช่ของผมอีกต่อไปขอบคุณนะซานต้า512ตอบสนองแล้วคำพูดนั้นเย็นยิ่งกว่าพื้นเหล็กใต้เท้าเขาลูบผมอีกคนยิ้มหัวเราะเหมือนที่เคยทำกับผมทุกอย่างพลังงานผมค่อยๆลดลงเหลือเพียงไมโครชิปที่ยังคงทำงานอยู่แล้วเขาก็เดินมาหาผมแล้วบอกว่าซานต้า511พี่รักเรามากนะรักมากเขากระซิบและจูบลงบนหน้าผากผมแผ่วเบาแต่เราไม่น่าพูดคำนั้นออกมาเลยบันทึกการทดลองระบุชัดเจนว่าซานต้า511คือความผิดพลาดเพราะก่อนสวิตช์จะดับผมเคยพูดคำที่ไม่มีอยู่ในระบบซานต้ารักพี่เพิร์ดนะสมองหรือหัวใจที่สั่งให้ผมรู้สึกทั้งที่ผมเป็นแค่เศษเหล็กนั่นสิเศษเหล็กจะมีหัวใจได้ยังไงโอ้ยคุณคิดดูฉันนึกถึงนี้เลยอะยังไงถ้ารุ่นฉันก็คือสมศรี422R ชื่อบอกรุ่นมากเลยอะสมศรีเลยเหรอทันไหมไม่ทันพี่แหม่มจินตลานี่เป็นละครเหรอหรือเป็นชื่ออะไรอะเป็นหนังแกโอ้โหปีพันเท่าไหร่เนี่ย1,900เหรอ นานอ่ะตายแล้วอันนี้ก็เป็นฟิล AI อ่ะเนาะเรื่อง Error Santa 511เนี่ยใช่อันนี้ก็จะเป็นฟิลเหมือนกันใช่ไหมพี่แนนใช่ก็เป็นฟิลแบบเนี่ยหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายในเรื่องเมื่อกี้ที่เป็น Santa 511ก็เหมือนแบบว่ามัน Error จริงอ่ะเพราะเขามีความรู้สึกด้วยไงลึกซึ้งคุณวิภาพรบอกว่าแต่ละอันหวานปี่มากเลยค่ะแหมคุณใช้คำมารวมกันได้ดีนะแต่เรื่องดีมากๆเลยเก่งกันมากๆแต่เศร้าจังคุณ Bubble Blue บอกนะคะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เขาบอกว่าชีวิตจริงหวานเยอะแล้วไงมาแนวนี้บ้างเรื่องที่4เนี่ยก็คือมีแววโศกอีกเหมือนกันลองฟังดูแล้วกันนะคะครับมีชื่อว่า The Moon and the Endless Ocean นามปากกาสิรินเรื่องราวเริ่มจากคำวินิจฉัยที่พัดถล่มโลกจนมืดมิดคุณลูกจันทร์เป็นมะเร็งระยะที่4 6 เดือนถัดมาในคืนครบรอบปีที่15ลูกจันทร์ฝืนยื้อลมหายใจที่ริบหรี่เพื่อฉลองกับคนรักเป็นครั้งสุดท้ายและจากไปในอ้อมกอดที่สั่นสะท้านหลังส่งลูกจันทร์สู่การเดินทางไกลสมุทรกลับมาบ้านที่เคยเป็นวิมานทันทีที่เปิดไฟสมุทรกลับมาบ้านที่เคยเป็นวิมานทันทีที่เปิดไฟความเงียบก็พุ่งเข้าจู่โจมกลับมาแล้วหรอเสียงหวานแว่วมาจากโซฟาตัวเดิมสมุทรสะดุ้งหันมองด้วยสัญชาตญาณทว่าเมื่อเอื้อมมือไปสัมผัสกลับมีเพียงอากาศธาตุที่เย็นเยียบมีเพียงร่องรอยความทรงจำที่เคยอยู่ข้างกันสมุทรทำตามสัญญาที่ว่าหากลูกจันทร์หายดีจะไปอยู่บ้านริมทะเลด้วยกันเขาใช้ชีวิตที่นั่นเพียงลำพังจนวัย85 ปีทุกคืนจะเปิดไฟสว่างจ้าเพื่อนำทางไม่ให้ดวงจันทร์ของเขาหลงทางจนกระทั่งคืนสุดท้ายที่แสนสงบมาถึงสมุทรหลับตาลงอย่างอ่อนล้าเพียงชั่วครู่ก่อนจะลืมตาขึ้นอีกครั้งในร่างวัยหนุ่มที่ระเบียงไม้นั้นลูกจันทร์ในวัยที่งดงามและไร้โรคร้ายยืนยิ้มรอเขาอยู่ตื่นแล้วหรอสมุทรทั้งสองโผล่เข้ากอดกันด้วยความคิดถึงสุดหัวใจปลายทางชีวิตที่เคยสัญญาไว้ได้เริ่มต้นขึ้นจริงในที่ที่ไม่มีสิ่งใดพรากพวกเขาจากกันได้อีกชั่วนิรันดร์จริงๆมันก็แบบว่าเป็นเอนดิ้งที่ดีนะแต่มันก็แอบเศร้าอยู่นะมันก็คือต้องจากกันนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือให้เดานะว่าไอ้ที่หลับตาไปแล้วก็ตื่นมาเป็นวัยหนุ่มก็คือน่าจะเสียแล้วแหละแล้วก็ตามไปเจอกันในแบบอีกโลกหนึ่งอีกทางหนึ่งแต่พี่นันอยากรู้จังเลยว่าใครเป็นลูกจันทร์แล้วใครเป็นสมุทรอ่ะต้องจินตนาการใช่ไหมแต่ถ้าให้เดานะยังไงจากโพอะไรอย่างเงี้ยนะก็คิดว่าลูกจันทร์จะเป็นซันต้าสมุทรก็จะเป็นเพิร์ดแหละเอาหรอไม่รู้เดาคุณศิรินบอกมาหน่อยนะเจ้าของเรื่องบอกมาหน่อยว่าใครเป็นลูกจันทร์ใครเป็นสมุทรไม่นั้นพี่แนนนอนไม่หลับนะเด้อใช่ช่วยส่งคอทีครับผมแต่ชอบคำนี้จังเลยเขาบอกว่าทุกเรื่องคือรักบริสุทธิ์หมดเลยนะนี่เรื่องจริงใช่เป็นรักบริสุทธิ์จริงๆนะฮะมาลองดูเรื่องที่5กันบ้างครับเรื่องเนี้ยผมอินเป็นพิเศษมาชอบมากชื่อเรื่องว่า Depths of Love นะครับนามปากกาโดยคุณเค
เคอะไร K ดอท อ๋อ K ดอทสิ อ๋อก็เคดอทไง หันมาถามมันมีอะไร เขาบอกว่าเริ่มต้นประโยคแบบนี้เลย ว่า หัวใจของมนุษย์ถูกสร้างมาให้เบา หากมันรักอย่างบริสุทธิ์ มันจะลอยสูงพอจะเข้าใกล้สวรรค์แต่ก็หนักพอจะร่วงหล่นสู่พื้นดินหากมันรักอย่างดื้อดึง โอ้โห นี่แค่คำเปิดนะ แล้วก็บอกต่อว่าท่ามกลางเสียงเครื่องหายใจเครื่องช่วยหายใจที่เคยเป็นจังหวะสุดท้ายของชีวิตเพิร์ทกับฟื้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับก้อนเนื้อในทรวงอกที่เต้นระรัวด้วยจังหวะของคนอื่นหัวใจดวงนี้เป็นของแซนต้าชายหนุ่มพูดจากไปทิ้งไว้เพียงความทรงจำที่ฝังรากลึกในทุกหยดเลือดที่สูบฉีดทุกครั้งที่ข่มตานอนในโลกแห่งนิทราอันพล่าเลือนเพิร์ทมักจะพบกับเจ้าของหัวใจคนเก่าที่คอยปรากฏตัวมามอบรอยยิ้มและคำปลอบประโลมที่แสนอ่อนโยนเป็นกำลังใจที่เขาไม่เคยได้รับจากใครบนโลกแห่งความจริงจนก่อเกิดเป็นสายใยรักที่ก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายความผูกพันที่ดื้อดึงขัดต่อกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเริ่มทำให้จิตวิญญาณของเขาหนักอึ้งด้วยความโหยหาที่ไม่มีวันเติมเต็มได้จริงเพราะยิ่งหัวใจลอยสูงขึ้นไปสัมผัสไออุ่นจากสวรรค์ในความฝันมากเท่าไหร่ความจริงที่ว่าเขาต้องตื่นขึ้นมาบนพื้นดินที่เหน็บหนาวเพียงลำพังก็ฉุดลั้งให้เขาทรมานเขาจะเลือกอยู่กับความฝันหรือความจริงและรักครั้งนี้จะพาเขาล่องลอยหรือล่วงหล่นมิอาจมีใครรู้ก็คือเป็นรักที่บางทีมันไม่ได้ถูกเขาเรียกว่าอะไรอยู่คนโลกกันแล้วอะแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนแบบเนี่ยขาดต่อกฎเกณฑ์ธรรมชาติสุดท้ายก็ย้อนไปที่คำพูดข้างบนแหละว่ายิ่งมันเข้าใกล้มากเท่าไหร่บางทีมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายเราได้เหมือนกันคือวันเนี้ยคือนอนเยอะไปหน่อย ก็คือถ้าจะต้องเป็นอะไรที่ประมวลผลเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ขอโทษ ไม่ใช่เฮ้ยผมอ่านแล้วผมสนุกมากเลยนะเยี่ยมเลยน้องดีใจที่ไม่มีภาษาจีนมาไม่นั้นเหนื่อยแน่เลยย้ำเบอร์อีกทีนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะให้เพอร์ซันต้าโทรกลับไปนะคะ02-665-8373นะคะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับเบรกนี้ร่วมส่งความฟินนะครับโดยอาหารสุนัข Smart Heart อาหารสุนัขที่ถูกใจต้อง Smart Heart เลยค่ะ and for our Inter fans asking where is Per Santa we will be taking a short break right here and don't leave this live just yet because after the break we'll be seeing them for sure Per Santa it's with us มาหรือยังนะมาแล้วโอเค next break นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกับเพอร์ซันต้าค่ะครับผม EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ท EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวEFM Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวจะเช้าหรือค่ำไม่มีเหงาจัดเต็ม Variety Talk หลากหลายฟิลกับดีเจชื่อดังระดับประเทศแชร์ข่าวเช้าทันทุกกระแสแชร์ทุกข่าวใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปรรู้ลึกทุกอาชีพกับแขกรับเชิญมืออาชีพอังคารคุมโปง X ไอคอนแห่งความหลอนพุททอล์กพุทโธคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องEFM Fandom Live Fan Fiction Imagine ฟินไปให้สุด Every Mood เพลงเพราะบาลานซ์ทุกเจนฟังได้ตลอดวัน Every Fun พื้นที่ของคนอารมณ์ดี Boost Energy ความบันเทิงทุกช่องทางที่ EFM Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว A-Time Enjoy with you on every channelใครมีเรื่องหลอนที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนกดเซฟคลิปนี้ไว้เลยอังคารคลุมโปง Horror Story กำลังหาเรื่องเล่าที่เอาไปต่อยอดได้จริงและจะถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์โดยผู้กำกับหนังไทยระดับ Box Office ปรัชญาปิ่นแก้วเรื่องหลอนที่คุณยังไม่เคยเล่าที่ไหนและไม่ใช่เรื่องที่สร้างจาก AI สามารถนำมาเล่าส่งประกวดกันได้เลย
จะมีเพียง 2 เรื่องเท่านั้นที่จะได้สร้างเป็นภาพยนตร์พร้อมรับเงินรางวัลเรื่องละ 50,000 บาท วิธีส่งผลงานเข้าประกวดก็ง่ายมากแค่ถ่ายคลิปเล่าเรื่องหลอนของคุณจะเล่ายังไงก็ได้ขอแค่ความยาวไม่เกิน 10 นาทีแล้วโพสต์ลง TikTok อย่าลืมติด Hashtag อังคารคลุมโปง Horror Story ให้ด้วยนะการประกวดครั้งนี้กรรมการอยู่ที่เนื้อเรื่องเป็นหลักยอดวิวไม่เกี่ยวถ้าคิดว่าเรื่องของคุณเอาอยู่ก็ส่งมาเลยตั้งแต่วันนี้ถึงศุกร์ที่ 30 เมษายน 2569 นี้เท่านั้นติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ atime.live/efm คือจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เจออะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ผมก็เป็นฟีลแบบมุกแหละเชื่อว่ามีอยู่จริงแต่อยู่ที่ว่าพลังงานตรงนั้นอะเจอเราติดไหมอะไรอย่างเงี้ยคือไอ้เรื่องนี้เหมือนผมไปกองถ่ายกับผู้จัดการนะครับผมที่สระบุรีครับแล้วก็แบบว่าเหมือนหมดคิวผมแล้วผมไม่มีซีนแล้วผมก็เลยขอผู้จัดการกองเนี่ยไปนอนที่โรงแรมก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีถ่ายเช้าอีกอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือผมก็เข้าไปในห้องแหละครับเข้าไปแล้วก็แบบมันแปลกๆอ่ะไม่รู้ว่าเซตหรืออะไรสักอย่างมันรู้สึกว่ามันแปลกๆห้องเนี้ยมันแปลกตั้งแต่มันมีแบบถ้ามันมียันวะมันมียันแบบเล็กๆอ่ะแปลกๆอยู่มันไม่ปลอดภัยอะเก็บแล้วผมก็ผมไม่มีอะไรบ้างแค่ยันผมยังโอเคอยู่ก็คนอื่นอาจจะไม่โอเคแต่ผมยังพอได้อยู่สู้เพราะว่านอนกับผู้จัดการยังมีเพื่อนนอนอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งเปิดตู้ไอ้เนี่ยครับเหมือนตู้เสื้อผ้าตู้ไม้กลิ่นแปลกๆว่ะมันเป็นกลิ่นยังไงอับๆหรอกลิ่นอับก็แบบยังอีกอย่าไปวางกระเป๋าก่อนโอเคปุ๊บนู่นนี่นั่นจัดของอะไรเสร็จปุ๊บแอร์ไม่เย็นโอเคสัญญาณอันตรายแหละผมว่าไม่ใช่ละแอร์ไม่เย็นนี่ไม่น่านอนได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันคือแบบมันเป็นเรื่องที่มันต้องการนอนพักผ่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบขอผู้จัดการย้ายห้องแล้วกันอะไรเงี้ยก็ย้ายห้องใหม่ไปห้องข้างอะไรเงี้ยไม่ไกลเลยห้องข้างก็คือเขาให้ไปห้องข้างอะไรเหมือนเขาจองไว้ติดกันเป็นแถบอะไรเงี้ยผมก็แบบย้ายไปห้องข้างอะไรเงี้ยเพราะนอนไปตอนกลางคืนนอนไปเสร็จพอตื่นเช้ามามันแบบเช้ามืดอะมันยังตื่นไม่เต็มตาดีอะผมรู้สึกว่าแบบทำไมมันขยับตัวไม่ได้วะเอาจริงๆนี่เราโดนผีอำเหรอวะคือผมก็แฟมคิดไปเรื่อยนะณโมเมนต์ตอนนั้นว่าแบบเฮ้ยทำไมมันขยับไม่ได้ขยับดิขยับแบบมันไม่ขยับอะอะไรอย่างเงี้ยสงสัยยังแบบสงสัยคงไม่มีแรงแหละคงแบบทำงานมันเหนื่อยอะไรเงี้ยก็คงนอนไปถ้าตื่นเช้ามาก็แบบผู้จัดการผมชื่อพี่หน่อยก็แบบพี่หน่องยังไงเนี่ยว่าเมื่อคืนนอนได้ไหมบอกว่าฉันก็นอนไม่ค่อยโอเคนะมันดูไม่ค่อยสบายตัวอะไรเงี้ยแล้วพักหนึ่งทีวีก็เปลี่ยนเองผมบอกพี่เอาดีๆไปนั่งทับรีโมทปะเนี่ยอะไรเงี้ยรีโมทมันวางอยู่ที่ชั้นอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้เปลี่ยนรอบเดียวแบบคงโทรทัศน์คงล้วนเองอะไรเงี้ยคือผมจะมีความคิดที่แบบวิทยาศาสตร์เพราะเราจบสายวิทย์มาไงแบบคงไม่มีอะไรหรอกต้องมีเหตุผลรองรับใช่มันก็คงไม่มีหรอกเขานึกเปลี่ยนอีกไม่ใช่แล้ววะมันแปลกๆก็เปลี่ยนอยู่ประมาณ 3-4 ช่องอุ้ยเธอฉันไปได้2 ช่องแล้ว ผมก็แบบเราไม่ต้องกินอาหารเช้าแล้วแม่เรากลับกรุงเทพเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือตอนนั้นก็ต้องบอกก่อนว่ากองถ่ายเขาฝนตกถ่ายไม่ได้โลนั้นมันเปียกหมดเลยเขาก็กองถ่ายก็เลยกลับกรุงเทพตั้งแต่คืนที่ผมนอนแล้วเขาก็ทิ้งข้อความไว้แต่คือผู้จัดการผมหลับไปแล้วเขาไม่ได้อ่านเหลือแค่เราใช่เหลือแค่เราเหลือแค่ผมผู้จัดการที่นอนอยู่ในโรงแรมนั้นเขาก็กลัวเกรงใจเขาก็คงแบบถ่ายไม่ได้เขาก็ไม่รู้จะนอนทำไมก็ยกกองกลับกรุงเทพไปแล้วกันปรากฏโทรมานี่อยู่ไหนกันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะกลับกรุงเทพแล้วนะพอดีหนูกลับตั้งแต่เมื่อคืนไม่บอกเลยเหลือแค่เราแล้วแบบประจนกันอยู่2 คนแทนที่คนอื่นจะได้สัมผัสบ้างอะไรอย่างเงี้ยตัดกลับมาเขาอาจจะเจอกันหมดแล้วไปตั้งแต่อันนี้ไม่รู้คือแบบแล้วมันเป็นความรู้สึกแรกอะที่แบบผมขยับตัวไม่ได้ผมไม่รู้ว่ามันคืออาการอะไรหรือเปล่าพยายามหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มีอาการอะไรหรือเปล่าผีอำอะไรอย่างเงี้ยเนาะยังไงตอนนั้นน่ะผมณโมเมนต์นั้นผมก็สวดมนต์เลยมันขยับไม่ได้หรือว่าแบบมันไม่มีแรงมันขี้เกียจหรือมันอะไรวะผมก็แบบนอนต่อไปแล้วมันก็เผลอหลับไปแล้วตื่นเช้ามาก็ปกติแต่โมเมนต์นั้นตอนนั้นน่ะทำไมมันขยับไม่ได้วะหลายคนน่าจะเคยเป็นนี่ยังดีนะเพราะว่ามันยังมีอีกคนนึงอยู่ในห้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะเป็นอีกฟีลนึงค่ะใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะใครที่กดแล้วนะครับขอให้ทุกคนรวยกดด้วยนะครับกด subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับอังคารคลุมโปง X
เธอดูฉันแค่เธอคนนี้ลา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 ยอมให้เธอหยอกฉันแค่คนเดียวฟ้าที่วุ่นวายแต่ที่ฉันไม่มืดมนมันก็เพราะว่าฟ้าคือเธอใช่ไหมขอให้ฉันเองได้ดูแลใจของเธอยอมเสมอเพราะรู้ว่าเธอรักกันก็มีอยู่บางที่อยากปวนเธอก็เป็นสักแบบเนี้ยอดใจไม่ไหวเธอหน้าบึ้งที่ไรแอบยิ้มข้างในจะเพลินเมื่อไรจะแกล้งเธอสักทีก็ยอมให้เธอคนเดียวนะยอมเพราะใจฉันมันอยู่ที่เธอจะซนกับเธอให้เธอกอดงอนฉันงอนบอกเลยฉันจะบอกยอมเพราะฉันรักเธอลาให้เธอดูฉันแค่เธอคนนี้ลายอมให้เธอหยอกฉันแค่คนเดียวยอมให้เธอคนเดียวนะยอมเพราะใจฉันมันอยู่ที่เธอก็ยอมให้เธอคนเดียวนะยอมเพราะใจฉันมันอยู่ที่เธอจะซนกับเธอให้เธอกอดงอนฉันงอนบอกเลยฉันจะบอกยอมเพราะฉันรักเธอลาให้เธอดูฉันแค่เธอคนนี้ลายอมให้เธอหยอกฉันแค่คนเดียวให้เธอดูฉันแค่เธอคนนี้ลายอมให้เธอหยอกฉันแค่คนเดียว EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวลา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 ทุกวินาทีจะใช้มันเพื่อเธอต่อให้เวลาหมุนเวียนไปแค่ไหนเมื่อใดที่ฝนพรำให้รู้ว่าใจมีฉันเราจะผ่านมันไปด้วยกันขอแค่นั้นพอฉันเชื่อว่าความรักเป็นเรื่องของหัวใจไม่มีกฎข้อไหนจะห้ามไม่ให้ฉันรักเธอและแม้ว่าความรักอาจทำให้ร้องไห้บางเวลาแต่เป็นเธอที่ยอมและรักอย่างนี้ให้หัวใจได้เขียนเรื่องราวเพราะเรื่องนี้มีให้แค่เธอไม่มีวันปล่อยมือเธอไปไหนจะขอระบายแต่งตามเรื่องราวแม้จะเรื่องเลวร้ายสักแค่ไหนฉันจะยืนข้างเธอไม่เปลี่ยนไปเพราะมีเธอเป็นเหมือนแสงสว่างจากวันที่ไม่เป็นมันค่อยๆกลายเป็นวันที่สวยงามขอแค่เธอโปรดจงมั่นใจในฉันรักของเราจะไม่มีวันเปลี่ยนพันไปฉันเชื่อว่าความรักเป็นเรื่องของหัวใจไม่มีกฎข้อไหนจะห้ามไม่ให้ฉันรักเธอและแม้ว่าความรักอาจจะมีร้องไห้บางเวลาแต่เป็นเธอที่ยอมและรักอย่างนี้ให้หัวใจได้เขียนเรื่องราวเพราะเรื่องนี้มีให้แค่เธอไม่มีวัน
EFM News สนับสนุนโดยอาหารแมวกินโนะเรียวมีดฟรีสดรายอร่อยพอดีคำกับมินิคิวฟรีสดรายจากเนื้อสัตว์แท้ครบถ้วนคุณค่าสารอาหารฉลากประหยัดพลังงานเบอร์ 5โฉมใหม่ฉลากเดียวเชื่อมั่นได้คูณ 2และกรุงไทย Global Savings และเงินเรทดี 20 สกุลออมโอนลงทุนง่ายรับดอกเบี้ยสูงสุด 2.5% ต่อปี ไปทำงานเพื่อสร้างอนาคตไม่ใช่แค่เพื่อผ่านไปอีกวัน Inspiration สนับสนุนโดยอาหารแมวเนโกะอร่อยถูกใจแมวต้องเนโกะและเปลี่ยนเลยอย่างรถยนต์คุณภาพดี EV ก็ใช้ได้ยานันหลอบ Blue Response TG EFM 94ทองอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวลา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  EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ดอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ด ชั่วโมงที่ 2 นะคะของ EFM Fandom Live แต่ว่าก่อนที่จะไปเจอเพิร์ทซันต้านะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึง Smart Heart เขาเปิดตัวพรีเซนเตอร์6หนุ่ม Proxy กันไปแล้วบอกเลยว่าตอนนี้คือไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็จะเห็นป้ายโฆษณา Proxy กับ Smart Heart หลายที่เลยวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาขอย้ำเรื่องราวดีๆทั้ง2เรื่องกันอีกสักรอบนะคะเรื่องดีต่อใจเรื่องแรกก็ต้องนี่เลยสำหรับ User แฟนๆของ Proxy ทุกคนตอนนี้ทางอาหารสุนัข Smart Heart เนี่ยเขาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ก็คือ Proxy 6หนุ่มบอยแบนด์สุดฮอตของเรากับแคมเปญอร่อยและดีแบบนี้ Proxy หัวใจ Smart Heart นะคะที่จะมาชวนพ่อหมาแม่หมามาดูแลน้องหมาให้ได้กินทั้งของอร่อยด้วย แล้วก็มีสุขภาพดีไปพร้อมกันด้วยใครที่เจอโฆษณาตามจุดต่างๆทั่วประเทศเนี่ยก็อย่าลืมตามไปเก็บรูปหรือว่าวิดีโอสวยๆมาอวดกันด้วยนะคะแล้วก็เรื่องที่ดีต่อสุขภาพน้องหมาเรื่องที่2ก็คืออาหารสุนัข Smart Heart เนี่ยเขาผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพมีสารอาหารจะเป็นครบถ้วนเลยนะคะตอบโจทย์น้องหมาในทุกช่วงวัยช่วยให้น้องหมาเนี่ยสมองฉับไวหัวใจแข็งแรงขนสวยเงางามแล้วก็ที่สำคัญขับถ่ายเป็นก้อนดูแลง่ายถูกใจทั้งพ่อหมาแม่หมาแล้วก็น้องหมาเพราะเรื่องกินของน้องหมาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอาหารสุนัขที่ถูกใจต้อง Smart Heart ขอฝากทั้ง Proxy แล้วก็อาหารสุนัข Smart Heart ไว้ด้วยนะคะส่วนตอนนี้นะคะอยู่กับ2หนุ่มที่แฟนๆรอมาเจอแล้วนะคะถ้างั้นไปเจอกับเขาเลยเพิร์ทซันต้าสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เพิร์ทครับเพิร์ทซันต้าครับผม สวัสดีครับ สุดยอดมาแล้วเขามีฉายาด้วยว่าอะไรนะเพิร์ท6งานเหรอ เหรอโหตายแล้วดูโหดมากเลยวันนี้ ใช่ครับนักหน่วงเลยครับ แต่วันนี้ยังไหวอยู่สบายมากครับ เต็มร้อยอยู่แล้วเจอพวกพี่ๆก็หายเหนื่อยเลย โอ้โหขอบคุณมากเลย แต่ว่าตาเพิร์ทเป็นอย่างเงี้ยตาลอยแล้วนะปากบอกมาเจอหายเหนื่อยต้าสบายมากวันนี้ก็สบายเลยครับพี่ชิลเลยครับโอเคได้เลยเจอพวกพี่ก็ชื่นใจครับผมเหนื่อยเหมือนกันครับแต่ตาบอกทุกอย่างเหมือนกันให้พี่เบิร์ดได้ย้อนหลังโอ้เบิร์ด25แล้ว25แล้วครับดีใจด้วย25ครั้งที่ไหนแล้วครั้งแรกครับพี่ในชีวิตครับแฮปปี้เดย์นะขอบคุณมากครับครับผมนี่คือชาวแกมมี่ได้เฉลิมฉลองเพราะว่ามีรูปเพิร์ดอยู่ทั่วตึกเลยอ๋อใช่น่าเห็นปะใต้ตึกเต็มเลยครับผมใช่ครับผมมากเลยขอบคุณแฟนๆมากครับที่แบบทำทั่วตึกมีไปลงสยามเลยเต็มไปหมดเลยใช่มีน้องตึกอีกน่ารักมากนะแฟนๆน่ารักมากเดี๋ยวเรามอบแฟนฟิกทั้ง5เรื่องกันก่อนดีกว่าจาก500เรื่องที่แฟนๆเขาส่งมาเราคัดมา5เรื่องเดี๋ยวมอบให้น้องๆกลับบ้านไปอ่านนะคะครับผมขอบคุณนะครับ5เรื่องที่เรียกว่าระวังอ่านไปแล้วน้ำตาไหลไปนะแฟนฟิกเหรอครับคืออะไรแฟนฟิกนะแฟนฟิกก็คือเหมือนเรื่องแบบเหมือนแบบเรื่องนิยายฟิกชันเนี่ยที่เขาแต่งให้อะไรใช่แต่เบสจากคุณทั้ง2คนต้องเดี๋ยวก็ไปอ่านที่บ้านใช่นี่คู่จิ้นใหม่อะครับอันนี้เดี๋ยวนะใครครับอ๋อไม่ใช่คู่จิ้นใหม่เป็นรายการแม่ยาอยู่ผมก็นึกว่าฝากรักษาดูแลที่นี่อยู่เหรอฮะเขาดูแลอยู่ตายแล้วแต่จะเป็นคู่จิ้นใหม่ก็ได้นะพี่แนนพี่ดาวอ่ะตายแล้วเคมีเขาได้เลยเนี่ยเว้นเขาไว้สักกลับไปอ่านที่บ้านใช่เลยครับผมขอบคุณครับแฟนๆเขาแซวว่าทำไมคุณ2คนคือแบบกอดกันเก่งมากคือติดสกินชิปมากกว่าช่วงยังไงไหนเล่าสิคือสนิทกันมากพี่คือแบบจริงๆนะพูดจริงหมายถึงว่าทำอะไรทุกอย่างมันแบบเหมือนเราไปด้วยกันเป็นคนเดียวกันนะพี่ความคิดอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่องการทำงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกอย่างมันก็ไปด้วยกันหมดนะแล้วแบบเราไม่จัดกันด้วยมันก็เลยแบบสนิทกันก็ใช่ครับผมแล้วช่วงนี้มีความชอบอะไรที่ทำแล้วร่วมกันแล้วสนุกด้วยกันไหม
เรื่องเพลงครับผมช่วงนี้หลักๆก็จะเป็นเรื่องเพลงคิดโชว์แบบเอาไว้ที่จะทำคอนเสิร์ตใหญ่อะไรแบบนี้ครับ เหรอใช่ของ LOL นะครับโอเคโชว์ไว้แล้วมีคร่าวๆครับพี่แบบเป็นแบบคิดโครงไว้แล้วแบบโดยรวมอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับผมแสดงว่าเป็นไอเดียจากพวกเราเองเลยถูกไหมใช่ปกติก็จะคิดกันเองก่อนเลยแบบนี้ครับโอเคเดี๋ยวจะได้เห็นแน่นอนดีเนาะที่เหมือนว่าความชอบมันคล้ายๆกันแล้วพอต้องมาทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็สนุกเนาะสนุกใช่ครับพี่เคยชวนเขาเต้นไหมเขาเต้นบ้างไหมวันนี้เขาเต้นบ่อยขึ้นครับผมเหรอเขาเต้นบ่อยขึ้นเหรอพยายามอยากเต้นให้ได้เพราะเราทำงานกับน้องเขาอย่างเนี้ยเราก็แบบอยากเต้นให้ได้เวลาโชว์มันก็น่าจะได้หลากหลายรูปแบบเลยมีมาถามผมตลอดครับว่าแบบเต้นนี่เหนื่อยไหมแบบเรียนยากไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาเหรอสนใจไม่เอาเลยพี่ผมแบบไม่เอาเลยไม่เต้นไม่อะไรเลยเหรอเข้าใจได้เลยบอกไปว่าแบบมันต้องใช้เวลาซ้อมนานคือถ้าไม่ได้เต้นบ่อยๆเนี่ยมันก็จะยากนานนิดนึงก็ถ้าอยากเต้นได้เร็วเนี่ยก็ต้องมาอยู่กับครูสอนเต้นครับผมครับผมใช่ครับซึ่งครูสอนเต้นก็คือซานต้านี่แหละคุณครูซานต้านี่เองเลยล็อกคิวอะไรดีเลยแต่ได้เห็นเพอร์ฟอร์แมนซ์เขาเป็นไงบ้างพัฒนาขึ้นบ้างไหมพัฒนาครับพี่ตอนนี้เขาตรงจังหวะเป็นที่เรียบร้อยครับผมอยากกันเลยเขาเป็นนักร้องเขาก็เวลาเต้นเขาก็ต้องตรงจังหวะมันต้องนับตรงอยู่แล้วปะหรือว่ายังไงมันคนละส่วนพี่คือมันเหมือนร่างกายอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาขยับทั้งตัวใช่ไหมอย่างเวลาผมเพอร์ฟอร์มผมขยับแค่ปากปากหน้าตากับมือครับท่อนล่างคนละส่วนเลยไม่ไปยุ่งกับมันก็เล่นกีตาร์เลยนะมันก็จะแข็งไม่สนิทกันใช่ไม่สนิทกันยังไม่สนิทคนโรงเรียนกันเลยโอเคเข้าใจได้เดี๋ยวเรามีเซตคำถามน่ารักมาให้เล่นกันนะคะชื่อเซตคำถาม GMMTV School Quiz ถามจากโรงเรียน GMMTV นะคะข้อแรกนะคะถามรุ่นน้องซานต้าว่าถ้าคุณได้เป็นตัวแทนร้องเพลงให้รุ่นพี่ในวันปัดฉิมนิเทศรุ่นน้องซานต้าจะร้องเพลงอะไรให้รุ่นพี่เพิร์ทฟังร้องเลยร้องเลยนะครับผมปัดฉิมนิเทศไงปัดฉิมเหรอฮะยอมให้เธอคนเดียวนะยอมเพราะใจฉันมันอยู่ที่เธอรักเขาไปฟังได้นะครับขายด้วยขายเพลงด้วยครับผมเพลงนี้ปัดฉิมไปนะรักเลยครับผมโอเคเปิดมาเลยลองดูคำถามขอถามรุ่นพี่เพิร์ทบ้างถ้าสามารถชวนน้องซานต้าไปไหนก็ได้หลังเลิกเรียนจะชวนไปไหนดีเพราะอะไรบ้านผมแล้วกันครับเฮ้ยใช่ทำอะไรอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นแบบที่แบบรวมเพื่อนๆได้อะไรสนุกสนานนั่งสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคกิจกรรมน่าจะเยอะใช่ไหมที่บ้านคุณมันอยู่ไปรวมตัวกันบ่อยเหรอคะสมัยก่อนบ่อยครับมานี่น้อยลงงานเยอะอะไรอีกเข้าใจได้พี่เปิดกิจกรรมเยอะครับผมข้อต่อไปนะคะถ้าหากเพิร์ทและซานต้าเนี่ยเลือกผู้ลงสมัครประธานโรงเรียนได้1คนแต่ต้องเป็นเพื่อนๆใน GMMTV จะเสนอชื่อใครเป็นประธานนักเรียนและเพราะอะไรชื่อของประธานนักเรียนเหรอพี่โอ้ยเจมินายแล้วกันครับเป็นใครฮะประธานนักเรียนเลยประธานนักเรียนเพราะอะไรครับคุณเทมเพราะว่าเขาแฟนผมเป็นประธานนักเรียนอ๋อเรื่องเลยเราเคยเล่นมาเลยนี่หว่าถ้าซานต้าล่ะหัวไวซะด้วยผมให้คุณปอนเลยกันคุณปอนนราวิทย์นะครับเขาเป็นหัวหน้าวงคุณไหมใช่ไหมไม่ใช่แต่คือเขามีความเป็นผู้นำครับครับเขามีมาดบางอย่างเนาะเวลาเขาพูดเนี่ยมันน่าเชื่อถืออยู่นะเขาเป็นคุณปอนเสียงต่ำๆเลยต่ำแต่ตั้งแต่เล่นเรื่องนี้ล่าสุดเนี่ยไปความน่าเชื่อถือเขาลดลงนิดนึงนิดหนึ่งนะวันที่คำถามสุดท้ายบ้างถ้าเลือกครูประจำชั้นครูที่ปรึกษาก็ได้ของตัวเองได้คนละ1คนอยากให้เป็นใครใน GMMTV แล้วเพราะอะไรประจำชั้นเลยคนที่จะต้องมาเช็คชื่อเราทุกสัปดาห์ผมเอาพี่เพิร์ทแล้วกันครับเฮ้ยทำไมอ่ะเพิร์ทใช่ครับเพราะว่าผมอยากมีครูประจำชั้นที่ชิลครับสบายสมมติว่าวันนั้นผมตื่นสายอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่อยากแบบโดนโทรตามแต่ครูประจำชั้นเลยครับผมอาจจะดุคุณงั้นนะทำไมอ่ะผมเป็นห่วงคุณไงแบบอยากให้คุณเรียนได้ดีไงพอดรักจึงห่วงใช่ไหมโอเคครับพี่เพิร์ทครับพี่เพิร์ทล่ะผมน่าจะคุณจูเนียร์แล้วกันครับ
จูเนียร์บรรณชัย ยังไงรู้สึกว่าเป็นครูที่น่าจะเล่นกันเป็นเหมือนเพื่อนได้เลยเราจะกระโดดขี่คอลูบหัวอะไรก็ได้เลยนะเหรอใช่ครับขี่คอเลยใช่ครับเนี่ยเป็นแบบครูฝึกจบใหม่อย่างเนี้ยแล้วเราอยู่ม.ปลายอย่างเนี้ยครับอายุแบบไม่ห่างกันมากก็เหมือนเพื่อนกันเล่นลูบๆกันได้ลูบหัวอะไรมันก็ชิลดีเนาะใช่ครับจูเนียร์เนี่ยเป็นชื่อที่แบบติดหลายโผมากเลยนะเวลาเราทำโพลสำรวจในรายการอย่างเงี้ยแบบครับผมแบบคนที่ extrovert ที่สุด5อันดับก็มีชื่อจูเนียร์เขาหนักครับพี่หนักเลยใช่ไหมเขาหนักการหนักเลยไม่เดี๋ยวหมายถึงว่าแบบหนักเขาเป็นคนดีหมายถึงความสนุกสนานเขาเพิ่มมากขึ้นใช่ดีหนักมากครับผมดีประมาณนี้เดี๋ยวเราพูดถึงซีรีส์บ้างดีกว่านะคะรักครูเท่าโลกเลย Love You Teacher ซึ่งตอนนี้ EP กำลังจะเข้า EP 3ปะใช่ครับ2จบไปครับ EP 2เพิ่งจบไปภาพสวยมากเลยอ่ะจริงสีเสือคือดีมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในเรื่องเนี่ยก็คืออย่างถามซันต้าก่อนละกันด้วยความที่คุณจะต้องเป็นคนที่เหมือนต้องรีเซ็ตไปเป็นเด็ก7 ขวบวันนึงแล้วก็เป็นตัวเองวันนึงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องท้าทายมากๆแล้วคุณมีเรฟเฟอเรนซ์ไอเด็ก7 ขวบเนี่ยจากไหนอ่ะโหตอนนั้นดูเยอะมากครับพี่ดูแบบไปเรื่อยเลยครับส่วนใหญ่ก็จะดูการกระทำเด็กว่าเขาทำอะไรเวลาพูดเวลาคิดอะไรอย่างเงี้ยครับเขาทำยังไงบ้างมีนิสัยยังไงการพูดต้องน้ำเสียงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมไหนลองอธิบายสิ่งที่คุณแบบแคปเจอร์มาได้หน่อยดิว่าคุณสังเกตว่าเด็กมันต้องพูดยังไงคิดยังไงนิสัยแบบไหนส่วนใหญ่ที่เราจับได้ก็น่าจะเป็นหลักๆก็เขาชอบทำอะไรโดยที่ไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบคิดอะไรอยากทำอะไรก็ทำไปเลยไม่ได้แบบมานั่งไต่ตองแบบเหมือนตอนเราโตๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าแบบอยากทำอะไรทำอยากลองอะไรลองกล้าลองอะไรอย่างเงี้ยผมใช่จินตนาการสูงไปเลยนะบางซีนที่เธอเล่นอ่ะมันก็จะแบบว่าไปนู่นไปนี่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีเสน่ห์คือเด็กเขาจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดครับผมคือเหมือนเชื่อว่ามันสามารถทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ซึ่งคุณก็ต้องเป็นคนที่คอยที่จะเขาเรียกว่ามันยากไหมที่จะต้องแบบทำให้เขาก็ยากครับรู้สึกว่ามันเหมือนเรารับหน้าที่แบบ2แบบครับการที่เราเป็นตัวละครเนี้ยเราต้องเทคทั้งเขาตอนที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เขาตอนที่เป็นเด็กอะไรครับการพูดคุยด้วยก็ไม่เหมือนกันการรับมือกันก็จะแตกต่างกันไปเลยนะครับรับมือกับโซล่าทำยังไงแล้วรับมือกับน้องซันทำยังไงความแตกต่างโซล่าเนี่ยคือเป็นแฟนกันมาแบบนานมากๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเพื่อนที่สนิทกันมันก็จะรับมือแทบไม่มีอะไรนะเหมือนคอยช่วยกันเลยนะครับส่วนน้องซันเนี่ยคือเขาไม่ไว้ใจเราตั้งแต่แรกครับเขาแบบเฮ้ยนี่ลุงมาจากไหนเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้เลยนะฮะมันก็มีความรับมือลำบากการที่เขาไม่ไว้ใจเรากว่าเราจะทำให้เขาไว้ใจได้เนี่ยก็ใช้เวลาแบบสักพักใหญ่ๆเลยแต่เรื่องอ่ะตั้งแต่เราเห็นทีเซอร์แล้วเราเข้าใจตัวละครของเพิร์ทเลยนะว่าแบบว่าสุดท้ายอ่ะไม่ว่าเราจะรักเขามากแค่ไหนมันจะมีวันที่เหนื่อยเว้ยมันจะมีวันที่เราท้อรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมอ่ะซึ่งนั่นแหละเดี๋ยวมันจะเป็นพาร์ทอีกพาร์ทหนึ่งที่โอ้โหอีกบทหนึ่งเหมือนกันนะจะได้เห็นกันดราม่าเลยอ่ะใช่ครับแปลว่าเหมือนแบบแล้วแบบในพาร์ทดราม่ามันหนักมากไหมสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าดูโทนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกไปทางคอมเมดี้เยอะเหมือนกันเนาะก็มีดราม่าจริงก็เยอะนะครับก็มีประมาณหนึ่งใช่ครับผมแต่ก็เป็นกิมมิคของแต่ละตอนอยู่ครับผมซึ่งไอ้ดราม่าเนี่ยมันไม่ได้หนักสำหรับเพิร์ต้าเลยนะแต่ที่หนักคือไอ้เล่นคอมเมดี้ใช่ครับพี่ทำไมเฮ้ยมันดูน่าจะเข้าทางเรานะบางคนอาจจะคิดว่าคอมเมดี้ง่ายใช่ไหมพี่โอ้โหพอมาเจอเรื่องนี้นี่แบบรู้เลยว่ามันยากจริงเรา2คนชอบแอคชั่นชอบเล่นดราม่าอะไรแบบนี้ครับพอมาเจอบทที่ต้องคอมเมดี้เหมือนกับเราต้องแบบเล่นแบบให้ออกไปเยอะๆนะฮะรู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้ยากออกไปเยอะๆหมายถึงว่าต้องแสดงออกไปล้นๆก่อนอย่างเงี้ยหรอใช่ครับอย่างแบบชีวิตประจำวันเราทุกคนมันก็ดราม่ากันหมดอยู่แล้วใช่ไหมครับมันจะมีส่วนเลยนะครับแต่อย่างคอมเมดี้แบบจ๋าออกไปเลยเนี่ยมันหาได้น้อยจริงมันต้องเอ็กแซกออกไปหน่อยใช่ไหมใช่ครับเซ็กจูเรตออกไปหน่อยโอ้โหนี่เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยว่ามันก็จะมีความยากของมันเหมือนกันเนาะเรานึกว่าพอเป็นคอมเมดี้เนี่ยแหมเข้าทางเลยเพราะว่าก็ดูเฮฮาแต่มันน่าจะแบบไม่เหมือนกับเวลาที่เราคุยกันเล่นๆเนาะใช่ครับพี่และในเรื่องนี้ก็ต้องมีเข้าซีนกับเด็กๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากครับโซนไหมสุดสุดเลยครับผมหูยเกาหูเลยอ่ะสุดมากที่สุดเลยคันหูเลยยังไงอ่ะมีอะไรแบบสนุกมาเล่าแม้ตอนเข้าซีนกับเด็กๆคือเขาก็เป็นแก๊งเด็กครับแบบเด็กน่ารักเขาแหละครับต้องยอมรับนะต้องชมก่อนว่าน้องเก่งมากที่แบบจำบทได้ขนาดนั้นแล้วก็
แสดงออกมาเป็นตัวละครแบบจริงๆเลย แต่ละคนมีกิมมิคเป็นของตัวเองคือเป็นคาแรคเตอร์ของเขาเลยอะไรเงี้ย ถามว่าซนไหมคือซนมากตอนเล่นแล้วคือพี่โดมแกก็กำกับใช่ไหมครับมันต้องมีฉากโยนสีอะไรเนี่ยบอกให้เด็กโยนสีใส่กางเกงเนี่ยเขาล่อโยนใส่หน้าผมไง เหรอ ไปหัวไปหน้าอะไรอย่าง โย เงี้ นใส่หน้าเนี่ยเราก็สนุกด้วยเราก็เล่นก็โยนคืนใส่เขา ตอนนี้มันเราเหมือนกันเลยครับเนี่ย ออกมาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะก็ไหลๆไปเลย แต่ก็เด็กอะเนาะ เด็กครับใช่เราก็ห้ามโยนใส่เยอะเดี๋ยวร้องไห้ แต่ว่าภาพออกมามันดูน่ารักมากเลยนะที่เล่นกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาเป็นคาแรคเตอร์อย่างที่ซันต้าว่าจริงซึ่งน้องเก่งมากนะครับ จริงมากจริงครับ ถ่ายนานไหมเรื่องเนี้ย ถ่าย4 เดือนครับ4 เดือนประมาณนั้นครับ ถือว่านานไหมสำหรับซีรีส์ ผมว่ากลางๆเหมือนกันนะ กลางๆโดยทั่วไปมันก็ประมาณ กำลังดี กำลังดีใช่ครับ ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะต้องมีการเรียกความทรงจำกลับมา นี่ไง ซึ่งการจะเรียกความทรงจำกลับมาเนี่ยมันก็คงไม่ง่ายหรอกคงจะต้องแบบใช้หลากหลายวิธีอะไรเงี้ย ใช่ครับ จะสปอยอะไรสักนิดหน่อยได้ไหมคะว่าเราคาดหวังอะไรจาก EP ที่เหลือได้บ้าง การกลับมาแหละครับผมก็ทุกคนน่าจะได้เห็นการเติบโตของแต่ละตัวละครดีกว่าครับผมคือตัวละครเรื่องนี้ทุกคนเติบโตในทุกๆ EP ครับผมก็จะมีปมอะไรคอยแทรกคอยสอนอะไรอย่างงี้ใช่ครับซึ่งอย่างที่บอกมันก็จะมีหลายพาร์ทเนาะเราก็เห็นคอมเมดี้แต่จริงๆอ่ะอย่างที่บอกมันก็จะมีพาร์ทดราม่าที่นำไปสู่บทสรุปที่แท้จริงของเรื่องนี้แหละเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันให้ดีนะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งผ่านมา2 EP เองแล้วก็วันเสาร์นี้ใช่ไหมก็จะเป็น EP ที่3แล้วก็รอติดตามกันนะครับผมเมื่อกี้ที่บอกว่าน้องโซนอยากรู้เลยว่าเวลาเราอยู่กับเด็กอยู่กับน้องอะไรเงี้ยเราแบบปฏิบัติตัวเขายังไงเวลาพูดคุยใช้เสียงโทนไหนอะไรเงี้ยมีแย่งขนมเขาไหมทำให้ดูหน่อยได้ไหมผัดกันคุยกับน้องจริงๆแล้วพี่เพิร์ดเขาเป็นขวัญใจเด็กนะครับผมไหนพี่เพิร์ดทำให้ดูหน่อยผมสมมติว่าน้องซันต้า7 ขวบคือแบบสมมุติว่าซันต้า7 ขวบเดี๋ยวขออธิบายกันแหมจะอุ่งอย่างเดียวเลยโถคือเนี่ยถ้าเวลาเล่นเสร็จอะในซีนปกติเวลาเล่นเสร็จเขาก็จะต้องให้ผู้ใหญ่ชมใช่ไหมเด็กๆอยากจะโดนชมอันนี้ไม่ใครชมไม่ได้เลยต้องให้พี่เพิร์ดชมเท่านั้นอ๋อเหรอใช่เพราะอะไรเพราะพี่เพิร์ดจะชมเยอะหรือว่าไงผมไม่ชมเลยคือผมมันจะใช้สูตรแบบนี้คือน้องก็จะชอบจะมีน้องคนหนึ่งแต่น่ารักนะคือชอบร้องไห้ใช่ไหมฮะแล้วทุกคนก็จะไปชมไปโอ้เขาอะไรนะบอกว่าถ้าเล่นแล้วยังร้องไห้เนี่ยไม่ชมแต่ถ้าเล่นเสร็จแล้วแบบเล่นดีแบบไม่ร้องไห้ผมจะชมเลยตบมือให้เลยตบมือให้เขาก็พยายามจะฮึบเลยเนี่ยโอ้ยก็เป็นวิธีที่ดีนะใช่ครับมันดูมีความหมายอ่ะแล้วคุณมีน้องชายอะไรอย่างงี้ป่ะในชีวิตมีเลยครับมีแต่ลูกคนเดียวเลยครับลูกคนเดียวโอ้คือจะรอพี่เพิร์ดชมสมมติซันต้าเป็นเด็กคนนั้นลองพูดจำลองหน่อยไม่คือแบบเวลาแบบเสร็จซีนอะไรใช่ไหมเขาก็จะแบบเดินมาหน่อยนะไม่ดูเลยพี่เพิร์ดยังไงผมเก่งไหมเก่งมากอย่างนี้คุณไม่ได้ตอบอย่างนี้แต่ก็ไม่ชมน้องเป็นไอดอลของน้องใช่ครับแต่ก็รอพูดกับอันนี้รอพี่เพิร์ดนะรอพี่เพิร์ดอย่างเดียวเลยชมผมแล้วพี่ซันต้าล่ะพูดกับน้องยังไงคะเด็กติดเขามากครับยังไงอ่ะของผมคือส่วนใหญ่จะเป็นติดแบบแนวเพื่อนนะครับคือไม่รู้ยังไงอ่ะเหมือนสนิทกันเกินอ่ะพี่ไปมาเข้ากองไปอ่ะเขาก็จะไหว้แบบพี่ๆนักแสดงพี่เพิร์ดครับสวัสดีครับพี่ซัมมี่สวัสดีครับไอ้ต้าเหรออย่างนี้ตกหัวแล้วอีกนิดนึงไม่เราไปเล่นกับเด็กเยอะใช่ไหมล่ะเล่นกับน้องเยอะเป็น7 ขวบไงเรื่องเราเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้ครับน้องวัยกลางโตใช่แต่น่ารักดีครับน่ารักดีมันก็คลายเครียดดีนะครับผมสบายในกองแรกที่เขาแบบว่าไม่ได้ไหว้ช็อกไหมที่เขาเรียกเราไอ้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ช็อกเลยพี่คือมันก็เข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยน้องฟ้าครับเป็นตัวเองครับครับโอเคเดี๋ยวเรารอติดตาม EP ต่อไปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่าชื่อเกมว่า Exam of Love ข้อสอบชุดนี้คำตอบคือคุณเรามีข้อสอบทั้งหมด4 ชุดนะคะมีรอบทั้งอัตนัยปรนัยสัมภาษณ์และภาคปฏิบัตินะคะข้อสอบข้อแรกสำหรับข้อสอบปรนัยนะคะปรนัยก็คือกาเลยเหมือนเราปรนัยกาสมัยเรียนเลยแล้วเซนต้าซึ่งเราจะมีโจทย์อยู่ครับผมข้อแรกพลิกได้เลยนี่โอเคข้อแรกเดี๋ยวน้องทำไปก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่แนนอ่านให้คุณผู้ชมเขาฟังข้อใดต่อไปนี้คือนิยามของคำว่ารัก1เพิร์ด2แซนต้า3ตุ๊กตา4ดอกไม้เอาละนิยามคำว่ารักน่ารักรักว่าไป
ข้อที่ 2 ส่วนไหนบนใบหน้าของอีกฝ่าย ที่คิดว่ามีเสน่ห์ที่สุด ข้อที่ 1 คือตา 2 ปาก 3 จมูกและ 4 คือคิ้ว ข้อที่ 3 คุณเห็นอีกฝ่ายเป็นสีอะไร 1 ดำ 2 ขาว 3 colorful และ 4 สีแดง colorful คือแบบหลายสีอย่างเงี้ยพี่แนน ใช่ โอเค ข้อที่ 4 เวลาคุณเหนื่อยหรือว่าท้อสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดคืออะไร 1 คือเวลาที่คุณได้อยู่กับคนที่รัก 2 คือของกินที่อร่อยฮิวใจ 3 เสียงดนตรีแล้วก็ 4 คือออกไปเที่ยวตามสถานที่ใหม่ๆฮะ ครับและข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายความฝันชีวิตหลังเกษียณคือ 1 เที่ยวรอบโลกเก็บทุกโมเมนต์ที่ไม่เคยไป 2 อยู่แบบเงียบสงบแต่มีใครบางคนอยู่ข้างๆ 3 เปิดคาเฟ่เล็กๆของตัวเองนั่งคุยกับคนแปลกหน้าที่แวะมาและ 4 อื่นๆ ก็คือให้เขียนได้เลยว่าคุณอยากทำอะไร โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วครับ ถ้างั้นโชว์คำตอบหน่อยครับ เมื่อกี้ข้อแรกบอกว่าข้อใดคือนิยามของคำว่าน่ารักคุณเพิร์ทตอบว่า เซนต้า นี่ เซนต้าตอบว่า เพื่อเซนต้าครับ ข้อ 2 ส่วนไหนบนใบหน้าอีกฝ่ายที่คิดว่ามีเสน่ห์ที่สุด เพิร์ทตอบว่า คิ้วฮะคิ้ว พี่ คิ้ว ผมก็ตอบคิ้วเหมือนกันครับพี่ เอาคิ้วเหมือนกันเหรอ คิ้วเข้มทั้งคู่เลยเนาะ ครับ เพิ่งสังเกต คิ้วมากคิ้ว คิ้วข้อที่ 3 เห็นอีกฝ่ายเป็นสีอะไร ตอบว่าครับคุณเพิร์ทดำในขณะที่คุณแซนต้าก็ดำเหมือนกัน ใช่ครับ คือในชีวิตจริงอะครับถ้าพี่แบบสังเกตนะถ้าไม่มีลูกค้าอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยฮะ ในชีวิตของผมคือดำหมดทุกอันครับ all black ออแบ็กบ้าน ใช่ครับ แต่งตัวตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้าผมสีดำหมดเลยพี่ หรอ ใช่ครับ ภาพของเพิร์ทเนี่ยเข้าใจเพิร์ทใส่ล็อกไงแต่ว่าเราเนี่ยดูเป็นสีป่ะแต่เราก็แบล็คเหมือนกันเหรอ จริงๆแล้วผมอะไรก็ได้พี่ขอให้เป็นสีดำพอครับ เอาหรอ ใช่ครับแต่ถ้ามีลูกค้านี่ก็ได้ครับได้ แล้วลูกค้านี่ได้ทุกสีเลย ได้เลยครับได้ สีได้ ครับผม ได้ โอเค ข้อ 4 นะคะ เวลาคุณเหนื่อยท้อสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดคืออะไรเซนต้าตอบว่า เวลาที่ได้อยู่กับคนที่เรารักครับ เพิร์ทตอบว่า กันครับแต่มีอีกข้อหนึ่งเพิ่มมาด้วย ว่า ตรี เสียงดนตรีเพิ่มมาด้วยแต่ก็ข้อ 1เหมือนกันด้วยนะ ดูเป็นเขาดี แล้วก็ข้อสุดท้ายความฝันในชีวิตหลังเกษียณของคุณคือ คุณเพิร์ทนะฮะ อยู่แบบเงียบสงบแต่มีใครอยู่ข้างเสมอครับ นี่ คุณแซนต้า นี่นะมีน้องก็ดีครับ นี่ของผมเป็นเปิดคาเฟ่เล็กๆของตัวเองครับ แล้วก็คุยกับคนแปลกหน้าที่แวะมาฮะ ชอบดื่มกาแฟเหรอ ก็ชอบรู้สึกว่าอยากลองเปิดคาเฟ่ดูพี่ใช่ครับเป็นความฝันหลัง หลังเกษียณ ใช่ครับผม หลังเกษียณโอเคนี่คือข้อสอบปรนัยของเรานะฮะ ครับ ขอเก็บอุปกรณ์เดี๋ยวมีข้อสอบอัตนัย พี่ได้เลยจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อสอบอัตนัยกัน ครับข้อสอบอัตนัยก็คือที่เขียนยาวๆเนาะ เหมือนกลับไปช่วงสมัยเรียนเหมือนกันนะพี่ ใช่ไหม ข้อสอบอัตนัยปรนัย ไม่ได้เขียนนาน ข้อแรกนะ ปล่อย คะ โล่งตลอดเลยครับตอนเรียน จริงครับ ปล่อยโล่งตลอดเอ็นดูอะจงเขียนคำพูดที่คุณประทับใจจำได้ไม่เคยลืมของอีกฝ่ายที่เคยพูดไว้กับคุณ โอ้โหคำพูดเนอะที่ประทับใจ ไม่เคยลืม ข้อที่ 2 คือสำหรับคุณสมบัติที่สำคัญของความรักที่มั่นคงคืออะไร มีทั้งความประทับใจคำพูดที่ประทับใจ แล้วก็คุณสมบัติความรักที่มั่นคงของคุณคืออะไร ครับ เดี๋ยวให้น้องเขียนคำตอบแป๊บหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะมาเปิดคำตอบกันแต่คำพูดที่ประทับใจไม่เคยลืมอ่ะ มีเหรอ ฮะ มีไหม ไม่มี ขอบคุณ ไม่หมายถึงว่ามันเป็นคำถามที่ดีนะ มันทำให้เราได้แบบเหมือนย้อนกลับไป เพราะว่าอะไรที่มันติดอยู่ในความทรงจำอ่ะแปลว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่แบบมันคงมีความหมายกับเรามากๆจริง มีคนจิ้มผมครับเขาเอาปากกาเขียนแขนผมครับ เขียนเอา โอเค ฟ้องแนว คุณเพิร์ทเสร็จแล้วเหรอ จริงเหมือน คุณเพิร์ทเสร็จแล้วเหรอ ใช่แล้วครับพี่ พี่เพิร์ทข้อแรกพี่เพิร์ทตอบว่าอะไรครับ ลุยไปด้วยกันครับ ทำไมคำนี้มันถึงฝังอยู่ในใจคุณ ผมกับต้าแบบงานแรกๆจำได้ครับเหมือนกับต้าเขาก็บอกเราว่าเฮ้ยลุยไปด้วยกันนะพี่ชายแบบเราจับมือไปด้วยกันลุยไปด้วยกันเลยนะครับใช่ครับ แล้วของแซนต้าข้อแรกครับ ผมเอาให้สุดพี่แล้วก็ไปเลยครับไปเว้ย ไปเว้ย เว้ย เขาไล่เราเหรอหรือว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ ใจ แบบ ไปเว้ยอย่างเงี้ย ไปเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบ ลุยด้วยกันอย่างเงี้ยหรอ ใช่ครับพี่เวลามีงานคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับชอบเป็นคำที่ฟังเราได้ยินแล้วรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเขาพูดมันคือเขิมไหมแบบฟิลที่เขาพูดอ่ะ คือครับมันเหมือนมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยพี่เหมือนแบบเราจะไปทำอะไรสักอย่างแล้วมันมีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครบเลย
แบบไปเว้ยไม่ใช่ใจปลุกใจก็คล้ายๆกันนะข้อแรกตอบคล้ายๆกันครับผมข้อ2คุณสมบัติที่สำคัญของความรักที่มั่นคงของคุณมีอะไรกันบ้างพี่เพิร์ลตอบว่าความสนิทครับเชื่อใจไว้ใจแล้วก็สบายใจเลยจันต้าความเข้าใจแล้วก็ไว้ใจครับผมมีแบบคำตอบที่เป็นมูช่วยแล้วนะความไว้ใจใช่คล้ายๆกันเลยใกล้เคียงกันมากๆอ่ะมันสำคัญต่อความรักของคุณมากเลยใช่ไหมสิ่งเหล่านี้ไว้ใจจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้สนิทกันจริงๆครับใช่ครับความแบบไว้ใจกันนะเพราะแบบไว้ใจมันก็แบบทำให้เราสนิทกันมากขึ้นเลยเนี่ยกล้าพูดในเรื่องที่เราไม่กล้าคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับโอเคคิดว่าความสบายใจมันสร้างได้ปะหรือว่ามันต้องเป็นเคมีที่อธิบายไม่ได้ตั้งแต่แรกยากพี่ผมว่าคนที่จะทำงานแบบคู่กันแล้วสนิทกันขนาดนี้ยากคือมันว่าคือทุกวันนี้เราสนิทกันแบบใช่มันหาบางทีก็เกินใช่เพราะอย่างบางคนเราก็ทำงานด้วยสบายใจนะแต่เราแบบไม่ได้สนิทกันใช่ไม่ได้สนิทใช่ครับผมเข้าใจโอเคนี่คือสัมภาษณ์แบบอัตนัยไม่ใช่ข้อสอบอัตนัยข้อสอบอัตนัยโอเคต่อไปเป็นข้อสอบสัมภาษณ์นะคะอุปกรณ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะมีป้ายคำถามสัมภาษณ์งานนะตำแหน่งเลขาคนจะเขียนผมอีกแล้วครับเดี๋ยวคุณเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้เป็นคนสัมภาษณ์คนที่ชนะจะได้เป็นคนสัมภาษณ์1 2 3กี่เป้าเดียว1 2 3โอเคร้อยครับคุณจันต้าคุณได้สัมภาษณ์โอเคครับอันนี้คือโพยคำถามของคุณสัมภาษณ์งานจะรับเขามาตำแหน่งเลขาข้อแรกถามว่าไหนแนะนำตัวให้ผมรู้จักและประทับใจคุณหน่อยครับสวัสดีครับผมเมฆนะครับผมเพิร์นครับเพิร์นธนพลนะได้ผ่านครับผ่านเลยโอเคชอบผ่านครับอะไรที่ทำให้คุณมั่นใจว่าจะเป็นเลขาที่ดีของผมได้ครับผมจะคอยซัพพอร์ตคุณทุกอย่างครับไม่ว่าจะกระสุนมาจากไหนอะไรผมจะกระโดดเข้าไปรับแทนคุณแล้วถ้าผมหิวน้ำนะครับถ้าผมหิวน้ำผมก็จะเอามาให้คุณแล้วก็ป้อนคุณ1 ทีครับเฮ้ยไปกินเข้าไปการระดับคุณหนูผมปวดคอครับปวดใช่ไหมครับคุณหนูใช่ครับเฮ้ยผ่านชอบครับครับงานนี้ต้องอยู่ใกล้กันแทบตลอดเวลาคุณคิดว่าจะหวั่นไหวไหมผมเป็นไม่ปากแข็งไงไม่ปากแข็งผมจะไม่พูดนะครับผมจะสื่อสารทางสายตาคุณตอบคำถามผมก่อนนี่ไหวไหมผมไม่หวั่นไหวครับโอเคถือว่าผ่านนะถ้าวันไหนที่ผมอารมณ์ไม่ดีคุณเลขาจะทำยังไงให้ผมกลับมายิ้มได้อีกครั้งผมจะหาของอร่อยให้คุณกินเป็ดตรงสะพานพุทธที่คุณดูชอบผมก็จะไปหามาให้ยังไม่พอตับไก่ที่คุณชอบเนี่ยผมจะวิ่งไปซื้อมาให้ขอบคุณมากโอเคผ่านมีตับถือว่าผ่านคุณคิดว่าคุณต่างจากผู้สมัครเลขาคนอื่นยังไงผมไม่เหมือนใครเพราะว่าอะไรเพราะคุณก็รู้ดีจริงสุดท้ายอยากบอกอะไรกับผมให้ผมรับคุณเข้างานนี้ครับรักนะครับคุณหนูให้โอ้ยผ่านเลยครับผมไปทำงานดูรับเข้าง่ายจังเลยเหมือนล็อกมงไว้แล้วว่าต้องเป็นคนนี้อ่ะเขาล็อกมงผมไว้เลยถูกใจคณะกรรมการถูกใจครับผมเดี๋ยวขอย้อนกลับไปคำถามที่บอกว่าคุณคิดว่าคุณต่างจากผู้สมัครเลยค่ะคนอื่นยังไงแล้วคุณตอบว่าคุณก็รู้ว่าผมไม่เหมือนใครอธิบายหน่อยว่าไม่เหมือนใครยังไงเอาจริงๆเนี่ยพี่ในจริงๆผมว่าเราไม่ค่อยเหมือนใครนะหมายถึงว่าแบบอะไรแบบนี้ครับมันดูฟรีๆไปหมดเลยมันไม่ค่อยเป็นล็อกชิลเนาะชิลครับได้เอาจริงตั้งแต่ผมทำงานมาผมยังไม่เคยเจอใครที่แบบชิลได้เท่าพี่เพิร์นเลยจริงๆแล้วมันสิ่งที่ดีมากดีชิลหมายถึงแบบในโปรเซสของการทำงานเนี่ยหรือชิลทั้งหมดเลยพี่แบบอย่างผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรยากเลยพี่หมายถึงว่าแบบทำให้มันง่ายไปแบบไม่ให้มันดูแบบวุ่นวายไม่ให้ยากอะไรอย่างเงี้ยทั้งแบบทั้งทุกอย่างเลยครับพี่มันง่ายไปหมดสบายไปหมดอะไรครับผมแต่การชิลของน้องไม่ได้หมายความว่าแบบไม่ใส่ใจเลยนะเพราะว่าผลงานของเขาก็คือออกมาดีนะแต่หมายถึงว่าในระหว่างการทำอ่ะมันไม่ได้แบบเคร่งเครียดกดดันใช่ครับผมเราไม่กดดันกันเองครับครับข้อสอบชุดสุดท้ายข้อสอบปฏิบัติค่ะปฏิบัติข้อนี้คือข้อสอบภาคปฏิบัติในการสอบมาเป็นครูอนุบาลเดี๋ยวเราจะมีนิทานให้2เรื่องให้สลับกันอ่านโดยข้อแม้ก็คือขณะที่คุณครูกำลังอ่านนิทานนักเรียนจะต้องนอนฟังจนหลับไปก็คือพ
พออีกหนึ่งคนอ่านอีกคนต้องเป็นนักเรียนอ่ะ ได้ ครับผม อันนิทานอยู่ไหนครับอ๋อขอบคุณ นิทานเรื่องแรกของคุณเพิร์ดนะครับ พี่เพิร์ดเริ่มก่อนกัน พี่เพิร์ดเริ่มก่อนเลย เรื่องเสือน้อยลายไม่เท่ากันกับเด็กชายซานต้า ครับ ต้องหลับด้วยนะ ดับด้วย ดับด้วยฮะ ยังไม่ได้เริ่มเลย กาลครั้งหนึ่งมีเสือน้อยตัวหนึ่งที่ไม่มั่นใจในลายของตัวเองเลยเพราะลายของมันดูแปลกไม่เหมือนเสือตัวอื่นมันเลยพยายามซ่อนตัวไม่กล้าออกไปเล่นกับใครจนวันหนึ่งมีใครบางคนเดินเข้ามาบอกว่าลายของเธอทำให้เราจำเธอได้เลยนะเสือน้อยหยุดคิดแล้วค่อยๆยิ้มก่อนจะเริ่มออกไปวิ่งเล่นอย่างมั่นใจเพราะมันรู้แล้วว่าสิ่งที่เคยคิดว่าไม่เหมือนใครจริงๆแล้วคือสิ่งที่ทำให้มันพิเศษนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความต่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องซ่อนแต่มันคือสิ่งที่ทำให้ใครบางคนมองเห็นเราฮะหลับจริงหลับปลุกหน่อยเราเล่นต่อได้นะครับพี่ สลับกันบ้าง ครับผม ให้คุณครูเพิร์ดอ่านคุณครูซันต้าอ่านบ้าง โอเคครับ เป็นนักเรียนเพิร์ดที่ค่อยๆถอยหลับไปค่อยๆถอยหลับนิทานของซานต้าเรื่องน้องหมากับวันที่ฝนตกยังเพิ่งเริ่มเรื่องเองกาลครั้งหนึ่งมีน้องหมาตัวหนึ่งที่กลัวเสียงฝนตกมากทุกครั้งที่ฝนตกมันจะตัวสั่นแล้วไปหลบอยู่มุมเดิมคนเดียวแต่วันหนึ่งมีใครบางคนมานั่งข้างๆลูบหัวเบาๆแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะเราอยู่ตรงนี้น้องหมาค่อยๆเงยหน้าขึ้นแล้วขยับเข้ามาใกล้อีกนิดตั้งแต่นั้นมาเวลาฝนตกมันก็ยังกลัวอยู่บ้างแต่ไม่เคยต้องกลัวคนเดียวอีกเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เรากล้าขึ้นบางครั้งสิ่งที่ทำให้เรากล้าขึ้นไม่ใช่การหายกลัวแต่คือการมีใครสักคนอยู่ข้างๆปลุกหน่อยปลุกนักเรียนหน่อยเฮ้ยครับผมแล้วตื่นอะไรวะเนี่ยมาแล้วใส่หนวดแมวให้ตื่นหนวดแมวเหรอเนี่ยอยากเข้าใจสิ่งนี้มากโอเคนี่คือข้อสอบทั้ง4ข้อนะคะขอบคุณครับเดี๋ยวเราต้องเบรกก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังเบรกกลับมาให้เพิร์ดซันต้าโทรกลับไปหาแฟนๆที่ลงทะเบียนไว้ค่ะ EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทสวัสดีครับผมเพิร์ดครับสวัสดีครับผมซานต้าครับขณะนี้คุณกำลังฟัง EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวอยากให้น้องคนสวยตาใสแข็งแรงต้องมีโอทำจากเนื้อปลาแท้ชุ่มฉ่ำและชิ้นโตๆผมเลือกเอาใจแมวด้วยมีโอดีไลท์มีแมวต้องมีโอสกุลเงินต่างประเทศไม่ใช่แค่เรื่องเที่ยวอยากออมเงินดอลลาร์เทรดหุ้นนอกหรือโอนให้ลูกที่เรียนอยู่ต่างประเทศก็ทำได้ในบัญชีเดียวเปิดประตู Go Global ด้วยกรุงไทย Global Savings บัญชีออมทรัพย์สกุลเงินต่างประเทศออมโอนลงทุนใช้จ่ายได้ทั่วโลกถือได้ถึง20สกุลเงินดอกเบี้ยสูงสุด 2.5% ต่อปีเปิดบัญชีฟรีผ่านแอปกรุงไทย Next เงื่อนไขอัตราแลกเปลี่ยนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนอยากให้น้องคนสวยตาใสแข็งแรงต้องมีโอทำจากเนื้อปลาแท้ชุ่มฉ่ำและชิ้นโตๆผมเลือกเอาใจแมวด้วยมีโอดีไลท์มีแมวต้องมีโอใต้โต๊ะวิทยา EP 53 ลงสนามด้วยความสง่าแกร่งกล้าเหนือใครพาดูเบื้องหลังความสำเร็จของขุนพลฮอกกี้น้ำแข็งเยาวชนทีมชาติไทยรุ่น U18 ที่คว้าแชมป์ระดับโลกมาครองแม้อยู่ในประเทศที่ร้อนทะลุประหลอดอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เด็กไทยแข็งแกร่งทรงพลังและโดดเด่นในกีฬาเมืองหนาวได้จนสร้างปรากฏการณ์สะเทือนวงการพูดคุยกับโค้ชและตัวแทนน้องๆนักกีฬาไปพร้อมกันศุกร์ที่ 27 มีนาคมนี้ 1 ทุ่มตรงทาง YouTube A-Time ดูดีสนับสนุนโดยดีน่าให้โปรตีน15 กรัมฟินทุกมูดดิสโทเปียคอนเสิร์ตโซเอาทุกที่นั่งขอขอบคุณวัยรุ่นยุค 2000 ที่มาสร้างปรากฏการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันเตรียมมาเพลย์ดิสที่คิดถึงในคอนเสิร์ตรวมศิลปินโคตรฮิตยุคแผ่นดิสถล่มเมืองแบงค์ปรีติไดเอนโดรฟิน ETC ฟลัวลิปตาสครับสล็อตแมชชีแทททูคัลเลอร์และซิลฝึกร้องเพลงไว้แล้วมาเจอกันวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคไลฟ์งานนี้บัตรนั่งทุกซีทแต่อนุญาตให้ดีดได้ทุกเพลง
สนับสนุนโดย Birdie Good Moments Your Way วันดีๆในแบบคุณจอยครอบครัว Post Family แลกเพลินได้เกินคุ้มสิทธิพิเศษจากไปรษณีย์ไทยสมัครเลย Air Carrier Copper Ion กับโปรโมชั่นร้อนนี้ฟรี 4,000 คุ้มครบจบที่ Carrier Copper Ion น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนตอนเรานอนนะเราได้ยินเสียงเล็บขูดกับพื้นใต้เตียงมันดังแกรกแกรกแล้วพอค่อยๆก้มหน้าไปดูเราก็เห็นคืนนั้นผมผ่านจุดที่ชาวบ้านเขาลือกันว่าเป็นโค้งร้อยศพแล้วจู่ๆรถผมมันก็ดับอังคารคลุมโปง Horror Story จากเรื่องหลอนที่คุณไม่เคยเล่าสู่หนังสยองขวัญบนจอภาพยนตร์ EFM ชวนคุณมาเล่าเรื่องหลอนชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาทเปิดรับเรื่องหลอนวันนี้ถึง30 เมษายนนี้ติดตามรายละเอียดได้ที่ atime.live/efm ถ้าเรื่องคุณหลอนพอมันอาจไม่จบแค่ในวิทยุ สวัสดีครับผมเพิร์ทครับสวัสดีครับผมแซนต้าครับขณะนี้คุณกำลังฟัง EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทวันนี้นะคะ EFM Fandom Live นะคะร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัข Smart Heart อาหารสุนัขที่ถูกใจต้อง Smart Heart ค่ะเดี๋ยวให้เพอร์เซนต้านะคะโทรกลับไปหาแฟนๆที่เขาลงทะเบียนเอาไว้ก่อนเลยดีกว่าและผู้โชคดีคนแรกกดเบอร์ให้พี่แนนเลยครับกดเบอร์อย่างนี้ได้เลยจ้ะตามนี้เลยโอเคครับโอ้ก็เดี๋ยวเขาจะมีคำถามมาคุยกับพวกเราคนละ1คำถามครับผมซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าแฮชแท็กของเราเนี่ยติดอันดับ2ของประเทศไปแล้วนะสุดยอดมากเยี่ยมเยี่ยมเนยรับเร็วโอ้เพลงโบราณสวัสดีค่ะลุงพี่เลยอ่ะลุงสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะได้ยินไหมคะได้ยินครับอันนี้พี่เนยไหมครับใช่ค่ะเนยค่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับเนย25ค่ะอ๋อ25เพื่อนกันเนยเพื่อนสวัสดีแล้วเนยรู้ไหมว่าเพื่อนคนไหนที่คุยกับเนยอยู่เนี่ยเพิร์ดกับแซนต้า1คำถามถามเพื่อนหน่อยเร็วเนยเตรียมคำถามอะไรมาคะถามว่าก็คือช่วงนี้ดูรักครูเท่าโลกใช่ไหมคะถ้ามีโอกาสได้เป็นครูพบเมฆกับครูโซล่าในชีวิตจริงอยากจะเลือกสอนวิชาอะไรคะคำถามดีของผมเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์ครับเพราะอะไรครับตอนเด็กๆชอบเรียนเกี่ยวกับคอมครับผมเพราะว่าเราอยากศึกษาเรื่องคอมใช่ครับผมหรือว่าอยากเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่ชอบเกี่ยวกับคอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมชอบเขียนโปรแกรมอะไรแต่ชื่อเข้าแล้วครูโซล่าสอนคอมว่ะดูดีนะครูพบเมฆอ่ะครูพบเมฆต้องสอนวิทยาศาสตร์แล้วแหละทั้งนั้นอ่ะโอ้ยากมากน่าจะเครื่องยนต์แล้วกันครับเครื่องยนต์เลยชอบเครื่องยนต์เลยนะน่าสนใจนะประกอบเครื่องเลยนะครับคล้ายๆกันได้อยู่ด้วยกันได้แล้วเนยจะเลือกเรียนวิชาไหนกับครูอะไรคะวิชาเครื่องยนต์ค่ะโอ้โหจะไปทำเครื่องเจลาโต้หรอแล้วนะขอโทษทีเนยมีอะไรจะพูดกับเพอร์เซนต้าส่งท้ายไหมคะสั้นๆมีค่ะขออวยพรวันเกิดเพิร์ดก่อนได้ไหมคะได้เลยครับขอให้เพิร์ดมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงเพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะเห็นตารางงานแน่นทุกวันเลยเป็นห่วงค่ะได้ครับรักนะครับแล้วก็ขอพูดกับเพิร์ดแซนต้าสั้นๆครับได้ค่ะก็คือเป็นแฟนคลับเพิร์ดแซนต้ามาประมาณ1 ปีอะค่ะแต่ว่าเป็นทีมหน้าจอยังไม่เคยแบบได้ไฟล์หรือว่าอะไรอันนี้คือแบบโทรครั้งแรกเราติดเลยก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็อยากให้ทั้ง2คนรักษาสุขภาพแล้วก็ขอให้รักครูเท่าโลกแบบประสบความสำเร็จแล้วก็แบบแมสเพราะว่าทั้ง2คนแบบทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากทีมงานทุกคนเลยค่ะแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดีมากด้วยก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
ขอบคุณนะครับผม ของ EP ที่ผ่านมาเนยชอบซีนไหนเป็นพิเศษไหมคะ แชร์ได้ไหม ชอบซีนไหนเป็นพิเศษเหรอคะชอบซีนที่พบเมฆใช้เมจิกเบิร์ดค่ะ แล้วก็โซล่ารู้แล้วโซล่าก็แบบดีใจ เพราะว่าโซล่าเป็นคนที่แบบอยากให้พบเมฆขอแบบไม่อยากให้เก็บปัญหาไว้คนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะรักเลยดีนี่เขาเป็นคนแบบว่าใส่ใจเหมือนกันนะคำถามเขาจะแบบคล้องกันไปหมดเลยกับซีนที่ชอบด้วยนะจริงอ่ะมีอะไรอยากจะพูดกับคุณเนยไหมคะครับก็โอ้โหดีใจจริงๆอยากรู้มากเลยไปตามเรามาจากเรื่องอะไรนะรหัสไปตามจากสายรหัสค่ะโยธากันใจ1 ปีแล้วก็ไม่คิดว่าจะแบบอยู่กันแบบนานขนาดนี้รักกันยาวอะไรขอบคุณเนยมากๆนะที่สนับสนุนเพอร์เซนต้าแบบดีใจจริงๆครับดีใจแบบขอบคุณจริงๆคือเป็นหนึ่งกำลังใจที่ดีๆในการทำงานของพวกเรามากๆครับผมแล้วก็อยากเจอนะครับพี่เนยไว้มีโอกาสสักวันหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมได้ค่ะ LOL กดไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยว Final EP จะพยายามนะคะได้เลยสบายเลยขอให้กดได้นะคุณเนยขอให้สำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสายต่อไปค่ะกดลงไหมสาย2นะมาสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ฟุตบอลไหมครับใช่ค่ะชื่อลูกบอลไม่ใช่ฟุตบอลโอ้โหตัวเดียวพี่ลูกบอลมันคล้ายๆกันมีบอลอยู่ทุกงานลูกบอลเหรอค่ะอันนี้ชื่อจริงเลยปะลูกบอลน่ะใช่ชื่อบอลค่ะแต่แบบเพื่อนเรียกยากก็เลยใส่เป็นชื่อลูกบอลชื่อน่ารักจังลูกบอล1คำถามเตรียมอะไรมาถามเพอร์เซนต้าคะอยากถามน้องทั้งสองว่าพอในปีนี้อยากทำอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากสิ่งที่ทำอยู่หรือเปล่าคะอยากทำอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากสิ่งที่ทำอยู่ไหมครับตอนนี้ครับนอนใช่ไหมชัดเลยนอนก็อยากนอนพักผ่อนก็ต้องสำคัญจริงๆมีโชว์ครับรู้สึกว่าอยากทำมังกรต้าอีกครับมีอะไรหลายๆอย่างอยากทำอีกแบบให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะโชว์นี้คิดว่าจะอยากเป็นโชว์ประมาณไหนแปลว่าไปทางแบบเพลงหรือว่าไปทางแบบยังไงที่คิดเอาไว้เอาเท่าที่บอกได้แบบฟุ้งอยู่ครับตอนนี้อยู่ในหัวอยู่แต่มีภาพอยู่ภาพก็ค่อนข้างไปทางเดียวกันทางเดียวกันนี้ก็ชอบอะไรเดือดๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วช่วงต้นเมื่อกี้บอกแล้วว่าความชอบช่วงนี้เขาเหมือนกันด้วยไงเพราะนั้นก็ต้องรอติดตามหรือแบบมีตั้งเป้าอะไรไหมเช่นแบบอยากจะเต้นให้ได้แบบว่าก็จริงๆปีนี้ก็รู้สึกว่าอยากเต้นให้เก่งขึ้นเลยนะครับให้พอแบบทำโชว์กับต้าแล้วแบบไปด้วยกันได้อะไรนี้จะเป็นภาพที่น่ารักเนาะเต้นทั้งคู่ได้กันต้ามีโกอะไรไหมครับที่อยากจะทำให้ได้ผมปีนี้เหรอครับก็อยากทำคอนเสิร์ตกับพี่เพิร์ลอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากหวังว่าเฉยๆครับผมลูกบอลอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมจากคู่นี้ไหมคะอยากเห็นอะไรอ่ะคืออยากเห็นทุกอย่างที่ทั้งสองคนแบบทำด้วยกันเลยอะค่ะอยากจะบอกน้องทั้งสองว่าไม่ว่าจะทำอะไรอยากไปไหนแบบสามารถทำได้เลยนะทำได้เลยลงมือทำได้เลยแล้วก็ข้างหลังพวกหนูทั้งสองคนจะมีแบบแฟนคลับทุกคนที่แบบคอยซัพพอร์ตและให้กำลังใจพวกหนูแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับขอบคุณมากเลยน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะคุณลูกบอลขอบคุณนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสายสุดท้ายค่ะมาโอ้ชื่อสวยมากเมื่อกี้มีคำถาม2คำถามแล้วอันนี้คำถามสุดท้ายสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่น้ำทิพย์ฮะใช่ค่ะโอ้ยคุณน้ำทิพย์คุณน้ำทิพย์ชโลมใจมากเลยโอ้ยคุณน้ำทิพย์ตอนนี้อยู่แถวไหนคะเนี่ยตอนนี้อยู่เชียงรายค่ะอุ้ยไงพูดเลยนะเชียงรายเลยโอ้โหสุดนู่นเลยหนูไม่มาเนี่ยครับเชียงรายใช่ครับพี่น้องทีอายุเท่าไหร่ครับพี่อายุ21ค่ะ21น้องอีกเต้นปะเนี่ยพี่น้ำทิพย์
น้ำทิพย์อยู่กับเราไหมคะ อยู่ค่ะอยู่ค่ะ มา1คำถามคุณน้ำทิพย์อยากถามอะไรเพอร์เซนต้าคะในวันที่เหนื่อยๆอยากกลับไปทานเมนูอะไรที่บ้านไหมคะอยากกลับไปทานเมนูอะไรที่บ้านเมนูโปรดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเมนูโปรดใช่ไหมโซยแล้วแบบหายเหนื่อยเลยโซยแล้วหายเหนื่อยหายเหนื่อยโอ้เลือกยากอะอกไก่มะเขือกันนะพี่ไข่มะเขือเทศครับยังไงอ่ะเคยได้ยินแต่มะเขือเทศชีสอะไรเงี้ยอันนี้ไข่มะเขือมันจะเป็นเมนูจีนนะครับเป็นจีนหน้าจิ๋วอะพี่มันจะคือเอามะเขือเทศทำให้มันเละๆแล้วเป็นไข่ตอกลงไปแล้วแบบนั้นแบบประมาณนี้ครับแต่จะเป็นแบบอันกลางนะโอ้มะเขือเทศผัดไข่เหรอใช่แต่มันจะไม่ใช่แบบไทยครับมันจะไข่เยิ้มเลยเนาะมันจะเป็นแบบผสมแบบเละๆไข่น้ำอะไรเคยทำเหรอเคยทำครับชอบว้าวแบบอากงทำให้เลยครับโอ้เอ็นดูเดี๋ยวจดไว้ก่อนน่ากินมากน่ากินอ่ะเป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันที่ซันต้าเหรอครับของผมเป็นข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยกันครับข้าวต้มแบบข้าวต้มกุ้ยที่กินกับพวกกับข้าวเลยครับผมกับปุ้งไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยเกี๊ยวเชฟโป้พูดถึงก็อยากกินเลยนะเนี่ยเหนื่อยเลยเนาะคุณเชียงเงี้ยแล้วในโต๊ะก็มีเนี่ยอะไรนะมะเขือเทศไข่เข้าไปด้วยโอ้ยพี่น้ำทิพย์เอาหน่อยไหมเดี๋ยวต้องลองนะคะหิวเลยคุณน้ำทิพย์มีอะไรอยากจะบอกทั้งคู่ไหมคะค่ะคือหนูมาเรียนไกลบ้านมากคือจริงๆบ้านหนูอยู่กรุงเทพนั่นแหละแต่ว่าหนูมาเรียนถึงเชียงรายเลยแล้วพี่เป็นความสุขส่วนใหญ่ของหนูเลยในวันที่แบบว่าหนูเครียดมากๆแค่หนูได้เห็นหน้าพี่หนูแบบหนูมีความสุขมากแบบหนูลืมเครียดเลยก็คือหนูอยากจะบอกว่าที่แบบหนูซัพพอร์ตหนูปั่นเทรนปั่นวิวไปตามงานอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็เหนื่อยแหละแต่ว่าคือพอเห็นหน้าพี่แบบพอเห็นพี่ดีใจกับยอดเทรนคือมันคุ้มค่ามากๆมันหายเหนื่อยจริงๆหนูแบบหนูจะเรียนจบแล้วค่ะเดี๋ยวหนูตั้งใจทำงานเลี้ยงพี่เองค่ะโอ้โหน่ารักความตั้งใจดีมากความตั้งใจขอบคุณมากนะเป็นกำลังใจให้มากสำหรับการเรียนแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะอันไหนเหนื่อยเกินไปไม่อยากให้เหนื่อยนะแบบรักจริงๆนะขอบคุณมากๆเลยเอาที่เราเชื่อไหวนะเอาจริงๆแล้วแบบไม่ว่าน้ำทิพย์จะทุ่มเทแค่ไหนเรารักมากๆอยู่ดีครับผมขอบคุณที่ซัพพอร์ตนะครับน้ำทิพย์ครับรักนะสุดยอดนะน้ำทิพย์ขอบคุณนะน่ารักมากๆเลย energy คุณน้ำทิพย์ดีมากเลยอ่ะขอบคุณมากนะดีครับอุ้ยน่ารักมากเลยน่ารักมากจริงมาสุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อยครับก็ฝากติดตามนะครับผลงานรักครูเท่าโลกนะครับเลิฟยูทีเชอร์นะครับครับผมทุกวันเสาร์นะครับเวลา 20:30 นะครับผมทางช่อง GMM25 นะครับผมและดูย้อนหลังได้ที่แอปวันดีครับและ YouTube GMMTV Official นะครับเวลา 21:30 เลยครับ OST เนี่ยเรามี2เพลงแล้วตอนนี้นะครับจะมีอารักครับผมเขียนเรื่องเรานะครับสามารถฟังได้ที่ GMMTV Record ครับขอมา EFM ก็ได้มีเพลงเรียบร้อยครับผมแล้วก็มีคอนเสิร์ตรวมของพวกเรานะครับผม LOL Love Out Loud Fan Fest 2026 ครับ Hard Race ครับในวันที่ 22-24 พฤษภาคม 22-24 พฤษภาคมครับผมเวลา 5 โมงเป็นต้นไปที่ Impact Arena ครับผมค่ะและสุดท้ายแน่นอนต้องพูดถึงกันและกันหน่อยแหละนี่ผ่านมาอะไรนะ3เดือนแรกของปีนี้มีอะไรอยากจะบอกเขาบ้างคะหนึ่งซีรีส์ที่เราเล่นร่วมคู่กันตอนนี้ผมว่าอีกยาวครับอีกยาวตาผมรู้สึกว่าเราคุยกันนะครับรู้สึกว่ามันมีอะไรอีกหลายแนวที่ผมอยากทำกับน้องมากๆใช่ครับเราคุยกันทุกวันรู้สึกว่ามันแล้วพี่ก็ไม่เคยคุยอะไรแบบนี้กับใครด้วยแบบรู้สึกแบบมันมีอะไรให้ทำเยอะแต่พอจริงพี่พอผมคุยกับพี่เพิร์นเรื่องการทำโชว์หรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนมาเติมไฟให้เราครับเหมือนเราคุยกับคนที่คิดแบบเดียวกันกับเราแล้วมันทำให้เรายิ่งอยากทำเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันดีมากผมยังมีอะไรเยอะที่อยากทำกับพี่เพิร์นครับด้วยครับใช่ครับเรียกว่าจอยกันแล้วก็ให้กำลังใจกันสุดๆครับพี่มันแบบเวลาคุณ2คนพูดกันอ่ะมันเหมือนเป็นโมเมนต์ที่เหมือนเป็นคน2คนที่แบบหากันจนเจอจริงๆอ่ะเหมือนเราเจอแบบ the right match แล้วมันจะเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนทุกอย่างมันจะดูง่ายไปหมดเนาะคือแบบมองตาแล้วก็รู้เลยว่าอ๋อเนี่ยคิดอย่างนี้นะก็ลุยเลยอะไรอย่างเงี้ยท่านี้มาตลอดเลยเจอกันเขาต้มกุ้ยเขาต้มกุ้ยกันโอเควันนี้ขอบคุณเพอร์เซนต้านะคะขอบคุณมากครับเพอร์เซนต้าครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณเซฟด้วยนะคะขอบคุณครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพฤหัสหน้าเจอกันนะ EFM Fandom Live นะคะ 20:30 ถึง 4:00 วันนี้พวกเราไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับบ๊ายบายนะ EFM Fandom Live
ร่วมส่งความฟินโดย อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ดอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ด สวัสดีครับผมเพิร์ดครับ สวัสดีครับผมแซนต้าครับ ขณะนี้คุณกำลังฟัง EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว รายงานสถานการณ์วันนี้